นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้นะฮะคุณผู้ชมพอเปิดภาพกว้างมาสักครู่นี้หลายคนจะบอกวันนี้ไม่ใช่การเมืองนะวันนี้เกี่ยวกับตำรวจหรือเปล่าเพราะเรามีอดีตตำรวจ2 นายนั่งอยู่รายการนะครับคุณผู้ชมครับผมต้องเปิดอย่างนี้ก่อนครับนายหนึ่งคุ้นหน้าคุ้นตานะครับในรายการถกไม่เถียงส่วนอีกนายหนึ่งเคยมารายการครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมขอย้ำตรงนี้นะครับแล้วท่านก็ให้เกียรติเรานะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะถกไม่เถียงที่ผ่านมาเราทำประเด็นชาวบ้านนะครับแล้วจะมีตำรวจผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์กับรายการมาโดยตลอดนะครับเวลาเราขอความช่วยเหลือโทรไปนะครับถึงทางตันโทรหาตำรวจคนนี้ไม่ได้นู่นนี่ไม่ได้แต่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนคนนี้แหละครับที่เขารับปากว่าจะช่วยเท่าที่จะช่วยได้ในทุกๆกรณีนะครับและเขาเคยเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเป็นตัวเต็งในการขึ้นเป็นผบตรด้วยนะครับแต่เอาแหละชีวิตนะฮะก็พลิกผันเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะจนวันนี้เป็นอดีตรองผบตรให้ถูกออกจากราชการนะครับคุณผู้ชมครับแต่ประเด็นมันไม่ดีตรงนี้สิครับคุณผู้ชมเขาเงียบหายไปนานซะจนไปไหนคนนี้ปรากฏว่าเขาออกสื่อครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้ผมตกใจออกมาแล้วมีการพาดพิงถึงการเมืองพาดพิงถึงคนอยู่ที่ชั้น14ก่อนหน้านี้นะฮะขออนุญาตนะครับก็คือคุณทักษิณชินวัตรคุณผู้ชมครับการที่เขาออกมาครั้งนี้คืออะไรกันแน่ออกมาเพื่ออะไรแล้วมาพูดรายละเอียดเกี่ยวกับการที่ไปพบคุณทักษิณบนชั้น14เนี่ยในระดับที่เรารู้สึกตกใจเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้จะมาเคลียร์ข้อต่างๆทุกอย่างมากมายแล้วผมเชื่อว่าหลายคนคงจะมีอยู่ในใจนะครับว่าจริงๆอยากจะให้เขามาเป็นผบตรนี่คือคำถามของเราในโหวตเพราะฉะนั้นวันนี้ขอต้อนรับนะครับท่านอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติรายการนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับอาจารย์ท่านนี้เคยเป็นตำรวจเหมือนกันแล้วออกมาเพราะเขาไปเจออะไรเยอะแยะมากมายนะเคยเล่าในรายการหลายต่อหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็เป็นนักอาชญาวิทยานะฮะที่มองอะไรขาดในหลายๆประเด็นเลยนะครับผู้ชมครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับท่านเป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมนะครับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลหรืออาจารย์โต้งครับสวัสดีอาจารย์โต้งครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับมิวายวันนี้คุณผู้ชมฮะก็คงจะต้องพาดไปถึงการเมืองนะฮะท่านขอเรียนท่านโจ๊กนะฮะยินดีครับท่านโจ๊กครับด้วยความเคารพนะครับเขาบอกว่าท่านโจ๊กเนี่ยเป็นแมว9ชีวิตแล้วพอแมว9ชีวิตผ่านไปเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วรู้สึก9ชีวิตจะหมดแล้วมั้งแต่ไปมาไอ้นี่ชีวิตที่10กำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหายไปไหนมาครับคุณโจ๊กครับก็กลับเรียนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามเก็บตัวเงียบนะครับนะแล้วก็ต่อสู้คดีไปตามขั้นตอนนะครับนะเพราะว่าคดีของผมเนี่ยมันมีทั้งคดีอาญานะฮะแล้วก็คดีอาญาผมอยู่ที่ปปชนะครับนะแล้วก็คดีวินัยหรือคดีที่ให้ออกเนี่ยก็อยู่ผมก็ยื่นฟ้องศาลปกครองสูงสุดนะฮะที่ผมเงียบเนี่ยเพราะว่าผมก็รอความยุติธรรมนะครับแล้วผมก็ต่อสู้แบบคนไม่มีเส้นนะฮะโดยใช้หลักกฎหมายเนี่ยต่อสู้นะเพื่อจะให้ได้ความยุติธรรมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่มีเส้นนะฮะไม่มีเส้นวันนี้เพราะถูกออกไปแล้วไงฮะเมื่อคือเราต้องเข้าใจว่าระบบราชการนะครับเมื่อเราถูกออกไปเราไม่มีอำนาจนะครับนะแน่นอนมันก็เหมือนคนเกษียณนะครับนั่นมันก็ไม่มีเส้นสายผมก็ประสบอย่างนี้ตั้งแต่สมัยที่ผมโดนเด้งไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีสมัยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าจำได้นะครับ2 ปีก็เป็นอย่างนี้แหละนะลูกน้องเพื่อนฝูงหายหมดนะแต่ว่าผมถามว่าทำไมผมอยู่ได้นะฮะที่ผ่านมาโดนไปอยู่สำนักนายก2 ปีโดยไม่มีความผิดเลยนะฮะไม่มีการตั้งข้อหาไม่มีการตั้งกรรมการสักเรื่องหนึ่งนะครับโดยไปไม่มีเหตุมีผล2 ปีแล้วก็ผมก็ไปทำแบบนี้ฮะก็ยื่นฟ้องศาลปกครองสูงสุดจนกระทั่งชนะคดีแล้วก็ท่านนายกประยุทธ์ก็ต้องแต่งตั้งผมกลับมาตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดก็สู้แบบคนไม่มีเส้นนะฮะมารอบนี้ก็เหมือนกันนะฮะแต่ถามว่าทำไมเราอยู่ได้โดยไม่มีอะไรเพราะว่าผมเนี่ยต้องเรียนตรงผมอาจจะคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับคือผมเตรียมตัวเกษียณไว้เป็น10 ปีแล้วนะเพราะผมรู้ว่าชีวิตรับราชการเนี่ยเราจะมายึดติดกับเรื่องยศตำแหน่งไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นหัวโขนแต่เพียงแต่ว่าในขณะที่เราทำหน้าที่เนี่ยผมเ
เป็นคนจริงจังหน่อยนะฮะผมก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่อ่ะเมื่อเขาให้เรามาลงสนามแข่งอ่ะนะผมก็ต้องทำเต็มที่นะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะฮะปราบปรามโจรผู้ร้ายอย่างเต็มที่นะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเหมือนที่ประชาชนเห็นนะครับนะครับแล้วที่หายไปนี่คือไปทำอะไรฮะไปได้ข่าวว่าท่านไปมูเตลู ท่านไปเดินสายมูจริงหรือเปล่าฮะสายมูไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะวันหนึ่งหวังกลับมาเป็นผบตรใช่หรือไม่ครับคุณโจ๊กอย่างนี้นะครับเหมือนกันสมัยที่ผมโดนเด้งไปอยู่สำนักนายกรัฐมนตรี2 ปีนะครับผมก็คนเนี่ยชอบบอกว่าผมเนี่ยชอบไปมูเตลูอะไรเงี้ยครับผมก็กลับเรียนชี้แจงประชาชนแล้วกันนะครับว่าคือผมเนี่ยไม่ได้เป็นสายมูแต่เพียงแต่ว่าผมชอบไหว้พระสวดมนต์ตั้งแต่เด็กผมชอบทำบุญชอบปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นในช่วงอยู่สำนักนายก2 ปีเนี่ยผมก็ใช้เวลาไปผมก็ไปบวชเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยผมทำงานมาตลอดทั้งชีวิตนะครับตั้งแต่เด็กเป็นนักเรียนเตรียมทหารนักเรียนล้อมตำรวจอะไรเงี้ยเราก็ลำบากมาพอมีโอกาสโดนเด้งไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อ2 ปีเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับผมก็ไปบวชที่อินเดียเลยนะก็พาคุณแม่ไปด้วยนะเพราะถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตก็อยากไปบวชใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อยากไปดูที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีที่ไปที่มามี4 สังเวยยังไงนะครับนะพอผมไปบวชกลับมานะครับนะแล้วผมก็ชอบไปถือศีลตามวัดต่างๆอย่างรอบนี้เหมือนกันผมไปบวชที่อินเดียมา3 ครั้งนะไปบวชอินเดียมา3 ครั้งแล้วก็ในห่วงขณะนี้ผมก็ไปปฏิบัติธรรมนะฮะตามวัดต่างๆเช่นวัดหลวงปู่อินถวายนะที่ภาคอีสานส่วนใหญ่ผมจะไปวัดที่เป็นพระปฏิบัตินะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปวัดพระโคที่สงขลานะวัดหลวงปู่ทวดนะแล้วก็ผมก็ไปถือศีล8 คนเดียวนะฮะนี่คือถือศีลอย่างเดียวไม่ได้เป็นสายมูนะฮะไม่ได้สายมูเอางี้ตรงๆเลยนะท่านผมเข้าใจแล้วท่านเดินสายนี้ครับหวังกลับมาเป็นผบตรไหมครับอย่างนี้นะครับผมคืออย่างนี้ผมเป็นคนเชื่อถือในเรื่องเหล่านี้นะในเรื่องว่าถ้าเราทำความดีแล้วนะครับนะเราทำเพื่อแผ่นดินนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องเรานะครับแล้วก็การสั่งสมบุญเนี่ยวันนี้เราอาจจะต้องชดใช้วิบากกรรมนะเราไม่ได้มีวิบากกรรมในชาตินี้ก็อาจจะเป็นชาติหน้าชาติที่แล้วนะชาติก่อนนะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเป็นคนยึดถือในเรื่องของความกตัญญูของบุญนะเพราะฉะนั้นผมก็ปฏิบัติธรรมสั่งสมบุญแต่ถามว่าอยากกลับมาเป็นตำรวจไหมผมต้องกลับเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมเฉยๆนะกลับก็ได้ไม่กลับก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมต่อสู้วันนี้คือผมต่อสู้คดีผมให้เสร็จนะเพราะเป็นศักดิ์ศรีของผมเหมือนผมถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างนี้ก่อนที่จะไปที่อาจารย์โต้งนะครับเพราะนี่ประเด็นสำคัญถูกเหมือนถูกใส่ร้ายป้ายสียังไงฮะคืออย่างนี้ในคดีผมเนี่ยนะฮะบอกว่าผมรับเว็บพนันรับเงินเว็บพนันนะก็คดีผมถูกส่งไปปปชนะแล้วปปชมีมติอนุกรรมการปปชเมื่อปลายปีที่แล้ว10-0นะมีมติยุติเรื่องผมนะว่าผมเนี่ยแล้วมีมติว่าผมเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันแต่ต้องเข้าใจว่าขณะนั้นเนี่ยนายตำรวจ2 คนที่ถูกดำเนินคดีมีผมกับผบ.ต่อศักดิ์นะของผมเนี่ยยุติของผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยนะผมทราบจากเจ้าที่ว่ามีมติตั้งแต่สวนมีมูลนะไม่ได้ยุตินะแต่ผู้ใหญ่ในปปชนะก็บอกผมว่าผมก็ถามเขาว่าทำไมไม่เอาเรื่องผมเนี่ยไปเข้าองค์คณะใหญ่นะจะได้ยุติเรื่องผมจะได้กลับมารับราชการตำรวจได้นะเขาก็บอกผมว่าอุ้ยไม่ได้หรอกเพราะว่าเรื่องของผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยยังไม่จบเลยนะแล้วเรื่องของโจ๊กเนี่ยถ้าเรื่องโจ๊กจบไปเนี่ยเดี๋ยวของผบ.ต่อศักดิ์นั้นไม่จบเนี่ยนะเดี๋ยวปปชก็เสียหายเดี๋ยวปปชก็จะเดือดร้อนเพราะว่าผบ.ต่อศักดิ์เขาเป็นคนพิเศษนะเขาเป็นบุคคลพิเศษนะฮะทีนี้ผมก็บอกว่าท่านแล้วอย่างนี้ความยุติธรรมมันจะอยู่ไหนท่านจะเอาคนถูกไปรอคนผิดได้ยังไงผมก็พูดกับท่านแบบนี้นะฮะท่านก็บอกว่าไม่ได้ในปปชเนี่ยผู้ใหญ่คุยกันแล้วนะว่ายังไงต้องดึงเรื่องผมไว้ท่านเห็นไหมครับเรื่องผมเนี่ยมีมติอนุปปช10-0ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนี่ตอนนี้มา1 ปีนะฮะมีหลักฐานชัดเจนนะครับว่ามีการปปชออก10อนุปปชคืออย่างนี้อย่างนี้นะครับการจะแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยจะต้องเอาเข้าอนุคณะใหญ่ก่อนแต่อนุเนี่ยจะไม่สามารถออกเป็นหนังสือได้แต่เราเนี่ยเป็นคนที่ติดตามคดีเราเองเราก็จะรู้จากเจ้าหน้าที่นะครับ
นะว่าเรื่องเราเนี่ย แล้ว มันยุติ ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นี่แม่นหรือเปล่าฮะชัวร์ แม่น หรือเปล่าฮะ แม่นครับแม่นครับเพราะว่าเราติดตามคดีเราเอง เราต้องรู้คืออย่างนี้คนทุกคนนะครับถ้าตัวเองโดนคดีอยู่ เราต้องรู้ว่าคดีเราเนี่ย ถูก ไปถึงไหน ครับ เอานี้ผมต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยแล้วเรื่องของผมเนี่ยผมต้องกราบเรียนนะครับว่ายุติไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ฮะ แล้วก็ไม่ยอมเดินหน้าต่อ ฮะ เพราะอะไรครับถ้าเดินหน้าเรื่องผมต่อเนี่ย ฮะ มันต้องยุติจบเลย ฮะ ถูกไหมครับถ้าเอาเข้าองค์คณะใหญ่เนี่ยมันต้องจบเลย ก็เลยดึงไว้ไม่เข้าองค์คณะใหญ่ เพื่อรอของผบ.ต่อศักดิ์ โอเค นะครับ อันนี้คือมุมของท่านสุรเชษฐ์นะฮะ ครับ คุณผู้ชมครับแต่ตัดภาพมาที่อาจารย์โต้งนิดนึง ครับ อาจารย์โต้งเราเคยวิเคราะห์เรื่องของวงการตำรวจเราเคยวิเคราะห์เรื่องของกระบวนการยุติธรรมต่างๆมากมายถูกต้องไหมครับเอาเข้ากรณีคล้ายๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะที่มันคือมันสะท้อนอะไรบ้างฮะให้อาจารย์โต้งที่เราจะเรียนรู้จากกรณีแบบนี้ ครับคือผมว่าประเด็นแรกที่ท่านสุรเชษฐ์บอกมานะครับ ฮะ ว่าถ้ามีการวินิจฉัยแล้วอนุให้ความเห็นมาแล้วเนี่ยในข้อสรุปแล้ว ผมไม่แน่ใจเรื่องหลักเกณฑ์ของปปชระเบียบว่าเป็นอย่างไร ครับ แต่ก็ควรจะต้องดำเนินการให้มีความเป็นธรรมมีความโปร่งใสคือหมายถึงว่าถ้าเกิดไม่ผิดก็ต้องว่ากระบวนการตามนั้น แต่ตอนนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสองคือเราต้องยอมรับก่อนว่าโดยหลักการเรื่องของตามตัวบทกฎหมายระเบียบนะก็มีอยู่ แต่ในทางปฏิบัตินะอีกเรื่องหนึ่งก็มีอยู่อันนี้คือความจริง ถ้าจะพูดถึงหลักการว่าเอาก็ในเมื่อกฎหมายก็เป็นอย่างนั้นระเบียบเป็นอย่างนั้นก็ใช่ แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าก็คือเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้ มันเป็นเดี๋ยวก่อนนะดับเบิลสแตนดาร์ดนี่แหละหรือไงหรือสองแนวทาง ขอบคุณที่พี่ทินใช้คำเนี้นะครับจริงๆแล้วก็ สองมาตรฐานอย่างนี้แหละ ทั้งงานวิจัย อันนี้ ด้วย ผมถามเฉยๆนะผมไม่รู้นะผมไม่ได้กล่าวหาหรือยืนยันแล้วผมแค่ถามว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ คืองานวิจัยยืนยันเลยครับพี่ทินมี2มาตรฐานครับในระบบของราชการเราเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ ต้องเรียนว่างี้ไม่ใช่เฉพาะวงการตำรวจอะผมว่าโดยระบบราชการทุกที่มีเหมือนกันหมดนะครับเขาไม่ได้สนว่าระเบียบเนี่ยกฎหมายจะเป็นอย่างไร แต่เขาสนนะว่าคุณจะเป็นใคร อุ๊ย เอางี้แล้วกัน แล้วฮะ ใช่ครับไม่อยากจะบอกว่าในมหาวิทยาลัยเองก็มีนะครับครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคนมีอำนาจเองเนี่ยจึงต้องมีการตรวจสอบการใช้อำนาจ ใช่ เพราะโดยหลักเกณฑ์ของมนุษย์เนี่ยธรรมชาติคือว่ามิฉะนั้นถ้ามนุษย์มีอำนาจและไม่ถูกตรวจสอบ ก็จะหมิ่นเหม่ต่อการใช้อำนาจที่เกินขอบเขต หรือพูดง่ายๆบ้าอำนาจอ่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีเรื่องของระบบหลักเกณฑ์มากำกับการตรวจสอบ ผู้มีอำนาจในการใช้อำนาจด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมยกตัวอย่างง่ายเหมือนกับมีฝ่ายรัฐบาลก็ต้องมีฝ่ายค้านไงแต่ต้องค้านอย่างเป็นผลไม่ใช่ค้านทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็จึงต้องทำงานคู่ขนานกันไปหมายความว่าคุณให้นโยบายในการขับเคลื่อนระบบราชการระบบงานต่างๆกระทรวงต่างๆขณะเดียวกันก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งมาตรวจสอบเป็นเรื่องปกตินะครับ อาจารย์บอกว่านี่มีงานวิจัยที่ยืนยันว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มีงานวิจัยรองรับว่าในระบบที่กฎหมายเราเนี่ยที่เป็น 2 มาตรฐานในเรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอันนี้งานวิจัยยังยืนยันอยู่ณปัจจุบันนะครับไปค้นดูได้ เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตก็มีอยู่นะครับ แล้วมันมีโอกาสแก้ได้ไหมฮะหรือว่าเราจะต้องยอมรับสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยใช่ไหมฮะต่างประเทศก็มี คือต้องยอมรับใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ว่าหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเจอปัญหาคล้าย ๆ กันก็อย่างที่เรียนไปเพราะฉะนั้นหมายความว่าโดยระเบียบหลักเกณฑ์กฎหมายเนี่ยเขามีอยู่แต่การตีความตัวบทเนี่ยโดยเฉพาะถ้าคนมีอำนาจเนี่ยตีความโดยที่เข้าข้างไม่ว่าจะเป็นเข้าข้างตัวเองที่มีอำนาจเพราะว่าเกี่ยวข้องกับพรรคพวก ครับ หรือตีความในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ อันนี้เพราะฉะนั้นจึงอาจจะหมิ่นเหม่ได้ จึงต้องมีการตรวจสอบนะครับ นี่ขนาดคนที่ชื่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานยังจะต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้เหรอฮะ คือในเคสของท่าน แล้วตาสีตาสาธรรมดาล่ะครับ คือเคสของท่านรองโจ๊กเนี่ยพอดีผมไม่อย่างที่เรียนไปครับผมไม่แน่ใจว่ารายละเอียดก็คือหนึ่งของอนุปปชเนี่ยมติเป็นไปตามนั้นหรือยังหรือไม่ อันนี้ สองระเบียบ อย่างที่ผมเรียนท่านสุรเชษฐ์ไปคืออันนี้คือท่านพูดออกมาได้เรารับฟังใช่ไหมฮะ ครับ แต่ไม่ได้ยืนยันในสิ่งที่ท่านพูดนะ ใช่ครับ แต่ความหมายถ้าสมมติเกิดตามสิ่งที่เป็นสิ่งที่ท่านพูด ใช่ครับคือ 2 ระเบียบหลักเกณฑ์ของปปชเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร เช่น หมายความว่าถ้าอนุมีมติแล้วเนี่ยต้องนำเข้าชุดใหญ่เนี่ยภายในกี่วันตรงนี้เราไม่ทราบนะครับพี่ทิน ครับ 3คืออย่างที่ผมเรียนไปว่าอันเนี้ยเราเข้าใจตรงกันว่า โดยหลักการเนี่ยทางทฤษฎีเนี่ยใช่ดีในทางปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอฮะ ก็เนี่ยเลยต้องมีรายการแบบพี่ทินนี่ฮะ อุ้ย ถูกไหมฮะเพื่อที่ว่าอะไร ที่บังอาจ คือกระตุ้นฮะให้กับผู้มีอำนาจเนี่ยและตระหนักว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ใช้อำนาจอย่างโปร่งใสเสมอภาคเป็นธรรมเนี่ยคุณจะถูกตรวจสอบการใช้อำนาจโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันในหลายประเทศก็มีการประท้วงโดยคนในเจนซีถูกไหมครับ ใช่ นั่นหมายความว่าคนยังกลัวไงว่า ถ้าตราบใดก็ตามคนมีอำนาจเนี่ยถูกกระตุกอำนาจและถูกตรวจสอบเลยกลัวไงเช่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณทำดีคุณไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ครับเพราะวันนี้คุณทำดีคุณทำด้วยความดีทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่ตราบใดก็ตามถ้าคุณทำโดยมีอะไรที่อยู่ใต้ผมแอบแฝงเนี่ยนอนไม่หลับหรอกครับ
เพราะอะไรเพราะคุณไม่รู้วันพรุ่งนี้ใครจะมาตรวจสอบคุณแล้วอำนาจจะเปลี่ยนมือไหมประเด็นคืออยู่ตรงนี้ครับ แต่มีคนว่ากันว่านะฮะท่านรองสุรเชษฐ์ครับว่าที่ท่านสุรเชษฐ์ต้องเจอกับวิบากกรรมแบบเนี้ย ครับ ด้วยความเคารพท่านนะฮะ ครับ เพราะว่าไปขัดแข้งขัดขาไปซัดคนอื่น ซะจนตัวเองไม่มีพวกจนตัวเองอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย ครับ นี่คือสิ่งที่เขาเมาส์กันนะครับบอกอ๋อบิ๊กโจ๊กเหรอก็บิ๊กโจ๊กไม่มีพวกไงซัดคนนู้นซัดคนนี้ซัดคนนี้ไม่เกรงใจไม่มีเอาพวกใดทั้งสิ้นเลย อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคุณผู้ชมผมขออนุญาตพักสักครู่นะฮะสั้นๆนิดเดียวอันนี้เป็นแฟ้มภาพนะฮะในช่วงสมัยยังหวานชื่นกันอยู่ ชื่นอยู่ นี่นะฮะนี่ก็บิ๊กต่ายก็คือเป็นผบตรท่านปัจจุบันนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้าครับกลับมาพูดคุยกันต่อกับท่านรองสุรเชษฐ์และอาจารย์โต้งครับสักครู่เดียวครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Dry Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Dry Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัว คริปโตกี่กราฟ พลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Dry Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Dry Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Dry Screenรองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920คูณ1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Dry Screen where thinking meets technologyกลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับบิ๊กโจ๊กนะครับท่านสุรเชษฐ์หักพานนะรวมถึงอาจารย์โต้งคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อเลยนะฮะผมถามประเด็นช่วงทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับ ว่าเป็นเพราะว่าท่านสุรเชษฐ์ไปซัดชาวบ้านเขาไปหักแบบปัดแข้งปัดขาแบบไม่ไว้หน้าตำรวจด้วยกันพรรคพวกด้วยกันคือเล่นสุดซอยกับทุกๆคนจนทำให้ต้องโดนวิบากกรรมเองใช่หรือไม่ครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งคืออย่างนี้นะฮ ะ ผมเข้าใจได้นะครับว่าสิ่งที่ผมโดนก็เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะอย่างตรงไปตรงมาเกินไปหน่อยนะครับเพราะว่าแต่มันไม่รู้จะทำไงได้เพราะว่าพบตรเขามอบหมายหน้าที่ให้ผมนะเช่นยกตัวอย่างคดีผับจิ้นหลิงอันนี้ผมยกอย่างชัดเจนนะฮะคดีผับจิ้นหลิงเนี่ยก็เกิดจากมีการเอายาเสพติดเข้ามานะใช้ในสถานบริการนะโดยนายตู้ห่าวนะครับนะขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะทีนี้ผมก็มีการขอมัดหมายจับต่างๆนะก็จับกลุ่มตู้ห่าวมายึดทรัพย์ก็ยึดเงินสดพร้อมทรัพย์สินไปประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับก็ยึดทีนี้ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะหยุดอยู่แค่นี้นะทีนี้ผมก็ขยายผลต่อคือเราต้องเข้าใจว่าตำรวจเราเวลาทำงานเนี่ยชอบทำอยู่แค่นี้พอจับแล้วก็แถลงข่าวเลิกใช่ไหมแต่นี้ผมก็อยากจะให้มันไม่เกิดขึ้นอีกนะครับผมก็สงสัยว่าไอ้คนจีนพวกนี้มันเข้ามายังไงในประเทศไทยแล้วมันมาได้ยังไงมันถึงเอายาเสพติดเข้ามาได้ถูกไหมครับถ้าเราจับแค่นี้แล้วเราไม่ขยายผลต่อเนี่ยมันก็ทำอีกมันก็ไม่จบนะครับทีนี้พอเราขยายผลโดยที่เราไม่ได้ไปวางธงว่าจะต้องเป็นใครพอขยายผลต่อว่าไอ้คนจีนเหล่านี้มันเข้ามายังไงแปลว่ามันก็มีการจ่ายเงินให้ตำรวจตม.นะครับจ่ายโดยการเปลี่ยนวีซ่า
จากวีซ่าท่องเที่ยวเป็นวีซ่านักเรียน โอเค นะเช่นเข้ามาเที่ยว3 เดือน ฮะ ก็ขออยู่ต่ออีกปีหนึ่ง ฮะ นะโดยเปลี่ยนเป็นนักเรียน ฮะ ทีนี้นักเรียนก็เป็นการทุจริตร่วมกันระหว่างตำรวจตมบางส่วนนะครับ ฮะ ตำรวจตมดีๆมีเยอะผมก็เป็นผู้จัดการตมเก่าตำรวจตมบางส่วนก็มีการเก็บรายหัว อ่าฮะ นะครับก็เก็บหัวละ 200,000 อ่าฮะ นะทีนี้พอเราไล่ไปทั้งหมดเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอาการเอาเข้ามาถึงประมาณ 2,000 กว่าหัว โอเค ก็เอา 2,000 คูณ 200,000 มันเท่าไหร่นะฮะแต่ผมก็ต้องเรียกว่า ผมก็สงสัยว่าผมเป็นผู้จัดการตมเก่าเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยผมไม่เคยทำ อ่าฮะ นะแต่ผมก็ไม่ได้ตำหนิว่าใครทำไม่ทำแต่ผมก็ว่าตามพยานหลักฐานนะเมื่อพยานหลักฐานไปถึงใครก็มีการดำเนินผมก็ดำเนินคดีตำรวจตมไปประมาณ100 กว่ารายนะ ไปสุด ประมาณ100 กว่าคนรวมถึงระดับผู้บัญชาการนะระดับผู้การถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยท่านชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ อืม ออกมาพูดว่าอยากจะรู้ด้วยว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเพื่อนรุ่นเดียวกันจะจับไหม อืม นะฮะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคือผมจะจับหรือไม่จับผมว่าตามพยานหลักฐาน อืม บอกว่าก็หนึ่งก็มีเพื่อนผม2 คน อืม นะฮะมันก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยกลายเป็นคนแม้กระทั่งเพื่อนผมยังจับ ก็นี่ไงเลยกลายเป็น นี่ไง จุดหรือเปล่าที่ทำให้ ถูก สุรเชษฐ์หักพานที่เป็นรองผบตรล่วง ทีนี้อันนี้ก็1 เรื่องนะครับ แต่ทีนี้ผมถามว่าถ้าผมไม่จับเนี่ยนะแล้วกลายเป็นว่าผมเลือกปฏิบัติเลยหมายว่าถ้าพวกกันผมก็ละเว้นไม่พวกกันผมก็จับอย่างนั้นเหรอถูกไหมครับนะฮะทีนี้ก็ต้องเรียกว่าแล้วผมจะอยู่ยังไงแล้วผมจะไปบังคับใช้กฎหมายกับอื่นยังไงอ่ะเพราะว่าความลับไม่มีในโลกแต่ผมก็รู้ว่าเวลาผมบังคับใช้กฎหมายไปแล้วเนี่ยมันกระทบแน่นอน แต่เพียงแต่ว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยที่มอบหมายผมมาต้องเป็นธรรมและเข้าใจ ทีนี้ผมต้องเรียกว่าถ้าไปดูนะครับในสโลแกนของในอดีตสมัยท่านพลเอกสุนทรคงทองพงษ์ในทหารเขาจะใช้ว่าไม่ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อน แต่ผมว่าตำรวจเนี่ยมันใช้แบบทหารไม่ได้ผมคือถ้าเพื่อนมันเลวน้องมันไม่ดี พี่มันไม่ดี มันก็ต้องจับเราจะไปละเว้นได้ยังไงเราเป็นตำรวจถูกไหมครับแต่ว่าเมื่อผมจับแล้วเนี่ยผมก็ต้องกลับเรียนว่า โอเค โดยนิสัยผมไม่ได้ไปแกล้งนะคุณจะไปต่อสู้คดียังไงคุณก็ว่าไปนะครับนะคุณจะไปต่อสู้คดีในชั้นศาลไงก็ว่าไป แต่ผมบังคับใช้กฎหมายเป็นเพราะเขาไม่ได้เป็นพวกเราด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่คืออย่างนี้การจะไปจับใครเนี่ยคุณทินมันต้องว่าตามพยานหลักฐาน การที่ผมบังคับใช้กฎหมายตำรวจไป100 กว่าคนเนี่ยถามว่าผมก็รู้ว่าทุกคนมีเส้นหมดแหละนะทุกคนมีเจ้านายหมดนะเพราะฉะนั้นแรงความไม่พอใจมันสูง แต่ทีนี้ถามว่าเราเป็นองค์กรใหญ่นะเหมือนพระราชดำรัสของในหลวงครับน้ำดีเนี่ยมันต้องไล่น้ำเสียไป น้ำเสียมันต้องไล่ออกไปทั้งหมดถูกไหมครับผมมองว่าตำรวจเนี่ยที่เขาอยากทำงานโอ้โหมีเยอะแล้วน้องๆจบมาจากโรงเรียนตำรวจเอาสมัยคดีผับจิ้นหลิงนะฮะท่านเชื่อไหมครับมีรองผู้การรักษาการผู้กับแอบปล่อยรถคนจีนไปแล้วรับเงินไปนะ เป็นข่าว เป็นข่าวผมก็จับอีก โอเค จับอีกเห็นไหมครับถูกออกราชการ โอเค วันนี้กลับมาแล้วเห็นไหมครับ โอเค วันนี้กลับมาแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ว่านะคือใครจะช่วยอะไรกลับมาแต่ว่าคือผมทำหน้าที่ถูกไหมครับสมัยก่อนมีตอนที่ผมทำคดีเรื่องจิ้นหลิงเนี่ยผมกระทบเยอะ เพราะว่ามีหน้าห้องของผบตรเก่านะฮะเป็นรองผู้กำกับด้วยเขาบอกว่าเป็นหน้าห้องเขาเก่านะทีนี้ท่านก็โทรมาถามผมว่าเฮ้ยโจ๊กอันนี้มันหน้าห้องพี่เก่านะปรากฏว่าไงครับไอคนนี้เป็นคนเอาคนจีนไปฝากขังแล้วปล่อยคนจีนระหว่างทางเลยทีนี้ผมถามว่าโอ้โหคือทำอย่างเงี้ยมันจะปล่อยไปได้ยังไงถูกไหมครับมันก็ต้องโดนสังคมตั้งคำถามแน่นอน ถูกไหมครับมันก็มี question mark ตลอดถูกไหมครับผมก็มองว่าสู้อย่ามอบให้ผมไปคุมคดีแบบนี้ดีกว่าตอนหลังก็เลยเปลี่ยนให้ผมไปคุมงานม็อบงานจราจรนะปล่อยให้ผมไปอยู่กับรถลาม้าใช้ อาจารย์โต้งมองทั้งหมดนี้ยังไงฮะก่อนที่ผมจะไปเพราะมีประเด็นเรื่องของชั้น 14 นะคุณผู้ชมนี่คืออีกไฮไลท์นะเดี๋ยวจะถามท่านรองสุรเชษฐ์นะฮะมันสะท้อนตามที่ท่านเล่าเนี่ยแล้วมันก็ออกหน้าสื่อเหมือนกันนะฮะเพราะเราตอนนั้นเราก็ตามนะผับจิ้นหลิงที่ท่านยกตัวอย่างมาการปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
ไม่สนว่าคนนั้นเป็นเพื่อน หรือว่าไม่สนว่านั้นเป็นลูกน้องหน้าห้องเก่าคนนู้นคนนี้ จริงเราต้องเรียนกันนะครับว่าโดยหลักในทางหลักการก่อนแล้วกันว่า ถ้าเป็นตำรวจมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยแล้วดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา ทุกคนเนี่ยเสมอภาคกันอันเนี้ยผมว่าประชาชนชื่นชอบนะครับหมายความว่าถ้าผิดก็ต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมด้วยกัน แล้วขนาดตัวเองขณะเดียวกันนะครับตัวเองเนี่ยก็ต้องทำตามกฎหมายเหมือนกันนะ ใช่แล้วต้องทำตามระเบียบทำตามกติกาเหมือนกันนะสองคือต้องยอมรับว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยคนเป็นตำรวจเนี่ยจะทราบดี เช่นเวลาจะไปจับใครเนี่ยหรือจับแล้วเนี่ยบางทีจะมาแล้วโทรศัพท์ดังเพราะฉะนั้นนายตำรวจบางท่านที่เวลาไปจับเนี่ยรู้ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ดังเลยปิดมือถือเลยไม่ต้องรับโทรศัพท์เลยย้ายเยอะไม่รู้แต่ก็มีผลจริงนะครับเพราะบางท่านจากฟังพี่ๆน้องๆมาเนี่ยก็กระโดดย้ายเหมือนกันเพราะปิดมือถือเนี่ยเพราะว่าทำงานตรงไปตรงมาเอานี้ก่อน3ปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราแก้เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยและตำรวจปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็ยังอิงอยู่กับการเมืองเพราะฉะนั้นหมายความว่าทุกคนเนี่ยที่มีอำนาจเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการเมืองเนี่ยก็ยังมีอำนาจและยังคงอยากจะคงมีตำรวจไว้เพราะฉะนั้นจึงทำให้ตำรวจเวลาจะทำงานแบบบังคับใช้กฎหมายตรงไปตรงมาเนี่ยผู้ปฏิบัติเองก็หนักใจนะครับนั่นหมายความว่านอกเหนือจากอำนาจที่ถูกแทรกแซงจากหน่วยงานตำรวจเองด้วยกันแล้วเนี่ยยังมีอำนาจจากการเมืองที่การเมืองก็ต้องทราบอยู่พี่ทินว่าเชื่อมโยงใครครับหัวคะแนนในพื้นที่อีกเชื่อมโยงกับนักธุรกิจอีกก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยตอนนี้เพราะฉะนั้นก็แบบที่ท่านรองโจ๊กพูดมาก็มีความเป็นไปได้พอดีผมไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดในคดีนะครับแต่ก็เท่าที่ติดตามข่าวอยู่ก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นไปตามนั้นจริงเนี่ยก็แน่นอนสังคมก็ต้องตั้งคำถามนะครับแต่ที่เรียนถามอาจารย์โต้งคือเราไม่ได้พูดถึงกรณีของท่านรองโจ๊กโดยตรงแต่ว่ากรณีคล้ายๆกันในวงการตำรวจอาจารย์เคยมาในรายการเราเคยพูดถึงวงการตำรวจมาหลายครั้งหลายคราวก็จะออกลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะว่าจะมีกรณีแบบนี้แหละคล้ายๆแบบนี้บ่อยๆและอาจารย์โต้งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามที่จะออกมาบอกว่าเราต้องปฏิรูปตำรวจใช่ครับก็พูดอยู่เสมอเรียนกันนะครับว่าผมรับราชการตำรวจที่กองปราบเมื่อก่อน20 กว่าปีแล้วเขามีบันทึกสั่งมาว่าให้ไปค้นเนี่ยเพราะมีสงสัยเป็นแรงงานต่างด้าวเยอะนะตลาดไหนบ้างนะเคยมาพูดในรายการพิธีนรพงศ์แต่เขามีข้อยกเว้นนะว่าตลาดเนี่ยอยู่2 ที่ไม่ต้องไปผมดูคำบันทึกมาผมก็งงเอ้าแล้วจะใส่แต่ว่ามี2 ที่ไม่ต้องไปเว้นแต่ด้วยใช่เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วไงเราในตำรวจเด็กๆเราก็สงสัยมีคำถามในใจว่าเอ้าแล้วไปค้นต่างด้าวแล้ว2 ที่ที่บอกเว้นแต่เนี่ยก็2 ที่นะต่างด้าวเยอะมากเลย20 กว่าปีนี่ที่แล้วนี่คือต่างด้าวเป็นเรื่องใหญ่ถูกไหมครับใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นอาเซียนแล้วไงก็ข้ามไปข้ามมากันง่ายขึ้นสะดวกเพราะอะไรครับต่างด้าวก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง1 ผลประโยชน์2บางทียาเสพติดอาวุธปืนการทำสิ่งผิดกฎหมายอีก3ค้ามนุษย์อีกแรงงานเถื่อนอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือจากประสบการณ์ตรงนี่ปัจจุบันนี้ผ่านมา20 กว่าปีก็อาจจะดีขึ้นผมไม่ได้ปฏิบัติแล้วนะครับก็กลับมาว่าเอาแล้วสิ่งเหล่านี้ถ้านโยบายทางการเมืองไม่ชัดเจนนโยบายของตำรวจชัดหรือไม่ชัดก็แน่นอนผู้บัญชาการตำรวจชาติท่านก็บอกว่าต้องชัดตรงนี้ต้องดำเนินการ1 2 3 4คำถามคือแล้วผู้ปฏิบัติเนี่ยเวลาเขาจะจับจริงๆเนี่ยเขาทำตามนั้นได้ไหมล่ะถ้าเขาอยากจับนะครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่ขอโทษนะครับเพื่อนผมเนี่ยทำงานในพื้นที่เนี่ยเวลาไปจับมาก็ต้องยอมรับว่าก็มีนักการเมืองก็โทรหาเหมือนกันระดับผู้กำกับนะทำไมมาจับลูกน้องผมพูดให้ฟังใช่ไหมเดี๋ยวก็นักการเมืองระดับชาติโทรมาแล้วนะครับอย่างนั้นเลยทั้งที่ไปจับเช่นไปจับปืนเถื่อนนะตำรวจตั้งด่านแต่จะมีนักการเมืองระดับชาติโทรมาไม่บอกแล้วกันว่าเป็นใครครับใช่ครับแต่มีครับท่านรองสุรเชษฐ์เท่ากับว่าการเมืองกับตำรวจมันผูกกันมันออกกันไม่ได้หรือเปล่าและมันก็เลยนำมาสู่คำถามของผมต่อมาถ้าท่านรองโจ๊กบอกว่าเฮ้ยจริงๆการเมืองกับตำรวจมันไม่ได้ผูกกันหรอกหรือท่านอาจจะบอกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกันงั้นผมถามว่าแล้วทำไมท่านถึงต้องไปหาคุณทักษิณที่ชั้น14ครับไปมาเมื่อไหร่ยังไงไปเจออะไรไปคุยอะไรกันรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้ามาฟังท่านรองโจ๊กตอบนะครับรวมถึงประเด็นโกงข้อสอบโกงหรือไม่อย่างไรได้ด็อกเตอร์มานี่คือเพราะโกงทำเป็นขบวนการหรือไม่อย่างไรท่านรองโจ๊กจะตอบผมทุกประเด็นนะตอบทุกประเด็นครับพักสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับไปติดตามครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวในความคิดเชฟเป็นยังไงคะสำหรับเชฟแล้วนะครับคุณภาพต้องมาก่อนครับดีไซน์ต้องทันสมัยนะครับฟังก์ชันต้องตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากนะครับต้องได้รับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือครับบริการหลังคาขายก็สำคัญนะครับต้องมีการรับประกันนะครับบริการซ่อมติดต่อง่ายสะดวกและรวดเร็วครับ
และข้อสุดท้ายนะครับต้องเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับอยู่คู่คนไทยมานานครับทุกความต้องการของเชฟลงตัวที่ Seeker Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว Lift up your life จุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสิงนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมาต่อคุณผู้ชมครับยังอยู่อาจารย์โต้งนะครับแล้วก็ท่านรองสุรเชษฐ์นะครับเอาตรงๆเลยฮะคุณผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะมีข่าวทางด้านของ PPTV ขออนุญาตนะเอ่ยถึงนะครับแล้วท่านรองโจ้ได้มีการให้สัมภาษณ์และมีการพูดถึงประเด็นว่าได้เคยเข้าพบคุณทักษิณชินวัตรที่ชั้น 14 เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านรักษาตัวอยู่ที่นั่นถูกต้องไหมครับแล้วท่านรองโจ้ผมถามนิดนึงเป็นการนัดหมายหรือยังไงฮะทำไมถึงได้เข้าไปหาท่านทักษิณใครเรียกใครหรือว่าใครขอเข้าพบอะไรยังไงฮะแล้วไปเองหรือยังไงฮะท่านเรียกผมไปครับท่านเรียกผมไปก็ท่านเรียกผมไปผมก็ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าท่านเรียกผมไปท่านบอกว่ามีเรื่องงานที่จะคุยกับผมใช่ไหมฮะตอนนั้นผมเป็นรองผบ.ตร.นะฮะผมก็ไปก็ประเด็นที่ท่านคุยกับผมก็เหมือนที่ผมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการไปแล้วนะครับนะก็ท่านก็คุยผมอยู่นานอยู่2 ชั่วโมงอ่ะอยู่2 ชั่วโมงกว่านะอยู่นานมาก2 ชั่วโมงกว่าใช่ท่านก็พูดถึงอะไรบ้างก็เรื่องความหลังอะไรต่างๆนะที่ท่านเป็นตำรวจมาแล้วอะไรแล้วนะท่านก็เล่าให้ผมฟังนะครับนะแต่ว่าประเด็นสุดท้ายสุดเนี่ยก็คือว่าท่านก็บอกผมว่าเดี๋ยวเนี่ยท่านจะตั้งผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยเป็นผบ.ตร.นะแล้วก็ส่วนโจ๊กเนี่ยก็ให้รอไปปีหน้านะครับก็คือความหมายว่าผมเนี่ยอาวุโสสูงกว่าท่านต่อศักดิ์นะท่านก็บอกว่าท่านจะตั้งต่อศักดิ์เป็นผบ.ตร.แล้วก็ส่วนโจ๊กเนี่ยท่านจะให้ผมเป็นในปีหน้านะแล้วท่านก็บอกผมว่าผมจะไปฟ้องร้องนะเพราะว่าตามพรบ.ตำรวจเนี่ยมันตั้งค่าอาวุโสไม่ได้นะฮะเพราะมันพรบ.ตำรวจฉบับใหม่เนี่ยให้ใช้อาวุโสนำต้องยึดอาวุโส1เหมือนที่ท่านกิตติรัตน์เป็นเนี่ยไหมครับก็เสนอชื่อเดียวเลยนะเป็นผบ.ตร.เนื่องจากเป็นรอง1เพราะฉะนั้นก็จะมี2 คนที่ต้องเจรจาคือมีผมกับมีท่านรองลอยอิงคาเปโรดท่านก็บอกผมก็เรียนท่านว่าผมไม่ฟ้องหรอกครับนะเพราะว่าผมเหลือหลายปีท่านว่าเลยนะครับนะทีนี้ท่านก็บอกโอเคถ้างั้นท่านก็จะให้ผมเป็นในปีหน้าใช่ไหมฮะทีนี้ผมก็จะเรียนท่านต่ออีกว่าคือผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องอายุราชการนะฮะท่านก็สงสัยว่าผมมีปัญหายังไงผมก็บอกว่าผมอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคนอื่นนะฮะผมก็เรียนท่านตรงๆแบบนี้แหละนะฮะว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องอายุราชการเนื่องจากผมเหลือหลายปีนะฮะผมก็เสียตั้ง74นะฮะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยกราบเรียนท่านว่าผมไม่คิดจะอยู่นานนะถ้าท่านตั้งผมปีหน้าเนี่ยผมขออยู่แค่2 ปีนะแล้วผมเมื่อผมเป็นแล้วท่านตั้งผมแล้วเนี่ยผมจะเขียนใบลาออกล่วงหน้าไปเลยเพราะว่าผมเบื่อแล้วนะผมก็เรียนท่านตรงว่าผมเจออะไรมาเยอะผมเอียดละนะเพราะผมก็ถูกเด้งไปสำนักนายกมา2 ปีแล้วนะครับนะแล้วก็มันมีปัญหาอะไรต่างๆเยอะทั้งเรื่องการทำงานเรื่องอะไรต่างๆนะครับแต่ผมก็ตั้งใจว่าในช่วง2 ปีถ้าผมเป็นนะผมจะทำให้องค์กรตำรวจชาติเนี่ยดีนะให้ตำรวจมีความเป็นอยู่ที่ดีนะผมก็คิดแค่นี้นะครับแล้วผมก็จะออกนะผมจะลาออกท่านก็พูดผมว่าเฮ้ยไม่ให้ออกนะเดี๋ยวถ้าออกมาเป็นรัฐมนตรีอยู่กับพี่นะท่านก็พยายามจะไม่ให้ผมออกผมบอกว่าท่านครับไม่เป็นไรนายผมไม่อยากอยู่จริงๆนะผมขออยู่2 ปีท่านก็บอกว่าเฮ้ยถ้าออกแล้วเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีอยู่กับเรานะผมก็บอกว่ารัฐมนตรีผมก็ไม่เอานายนะเพราะว่าผมตั้งใจจะกลับบ้านนะแล้วใจผมเนี่ยผมอยากไปพัฒนาบ้านเกิดนะอยากไปเป็นนายกอบจ.สงขลาที่สงขลาบ้านเพราะว่ามันพัฒนาบ้านเกิดได้นะฮะผมก็พูดแบบนี้นะฮะทีนี้ท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาถ้าทำดีๆแล้วฟังเราเนี่ยจะให้อยู่ยาวจะให้อยู่จนเกษียณเนี่ยปี74นะผมก็บอกว่านายเอางี้ถ้านายตั้งผมเนี่ยผมกราบเรียนขออนุญาตเอาตามนี้แล้วกันนายใช่ไหมผมก็เรียนท่านแบบนี้แล้วก็ผมก็ออกมา
ช่ไหมจากนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นใช่ไหมครับจนกระทั่งผมถูกออกจากราชการนะแต่ผมก็ทราบอยู่แล้วว่าผมเจอปัญหาหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมไปรองผบ.ตรเนี่ยสมัยคุณชูวิทย์ร้องเรียนนายกเศรษฐานะไอ้เรื่องภาษีเรื่องต่างๆเนี่ยคดีเนี้ยผบ.ตรก็มอบหมายผมทำนะผมก็สืบสวนไปสักระยะแล้วผมก็พบพยานฐานแล้วแหละว่ามีการกระทำผิดจริงแต่ผมไม่เอ่ยชื่อว่าใครกระทำผิดนะแล้วจากนั้นก็มีพอปิดรัฐบาลนะก็มีโทรศัพท์จากต่างประเทศนะโดยผู้หญิงเนี่ยโทรมาหาผมนะผู้หญิงโทรมาหาโทรมาหาผมว่าโทรหาท่านตรงเองเลยโทรผ่านอีกคนหนึ่งแต่ให้ผมคุยโอเคนะผู้หญิงคนนั้นโทรบอกว่าคดีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยให้โจ๊กเนี่ยหยุดเสียนะพอท่านบอกแค่นั้นพอการเมืองมาเปลี่ยนผมก็ต้องพ้นจากหน้าที่โดยปริยายเพราะว่าผู้บัญชาก็สั่งให้สำนวนนั้นเนี่ยผมไม่ได้รับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นรู้จักไหมท่านรู้จักไหมรู้จักอยู่แล้วครับแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะเข้าใจครับเพราะว่าสังคมรู้จักไหมสังคมรู้จักดีอยู่แล้วนะทางประเทศไทยรู้จักดีนะครับนะทีนี้ผมเล่าให้ฟังต่อพอหลังจากวันนั้นมาเนี่ยนะก็มีเสียงว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยพอใจผมนะครับนะก็อาจจะเกิดจากปัญหาเรื่องประเภทนี้เรื่องการทำงานนะฮะผมก็ไม่ได้ตำหนิใครนะเพราะผมถือว่าเมื่อผมรับมอบหมายผมก็ทำไปตามหน้าที่ผมไม่ได้ไปก้าวไก่หน้าที่ใครนะครับนะหลังจากนั้นต่อมาก็มีการออกคำสั่งให้ผมกับผบ.ต่อศักดิ์นะไปช่วยราชการสำนักนายกช่วงนั้นนะสองท่านแล้วก็มีการตั้งกรรมการตรวจสอบใช่ไหมเรื่องปัญหาความขัดแย้งกันก่อนโอเคใช่ไหมฮะพอจู่ๆวันดีคืนดีกรรมการตรวจสอบยังไม่เสร็จเลยนายกเศรษฐาส่งผมกลับแล้วไป2 คนส่งกลับคนเดียวแล้วก็ผบ.กิจรัฐก็ให้ออกเลยนะครับนะแต่แทนที่ไป2 คนจะส่งกลับ2 คนนะฮะส่งกลับคนเดียวแล้วให้ออกพอจากนั้นต่อมาผมก็ต่อสู้คดีมาตลอดโอเคในเรื่องคดีเดี๋ยวเราค่อยขยาย ได้ครับความเพิ่มเติมนะครับท่านรองโจ๊กแต่นิดนึงฮะกลับมาที่คุณทักษิณชินวัตรได้ครับท่านได้ไปพบคุณทักษิณชินวัตรจริงใช่ไหมครับจริงครับก็คุยเรื่องที่ทั้งหมดที่พูดมานี่คือไม่ใช่มโนไม่ใช่บางคนบอกเฮ้ยสร้างเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าเลอะเทอะหรือเปล่าคือไม่ใช่นี่คือได้ไปพบท่านจริงใช่ไหมคืออย่างนี้คุณทีมอย่างนี้งั้นผมถามนิดนึงได้เลยตอนที่ไปเจอท่านทักษิณนี่คือเป็นยังไงฮะคือท่านเอางี้เดี๋ยวผมเรียนคุณทีอย่างนี้นะคืออย่างนี้ความจริงแล้วเนี่ยรายการ PPTV มาเปิดเรื่องนี้นะความจริงแล้วผมเนี่ยต้องกราบเรียนขอโทษหลายส่วนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้รับงานการเมืองจากใครมานะแล้ววันนั้นที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพื่อแสดงตัวผมเองว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำแหน่งผบ.ตรแล้วใช่ไหมครับแต่ผมก็พูดไปถึงว่าขนาดนายกทักษิณจะให้ผมเป็นเนี่ยผมยังบอกว่าผมเป็นแค่2 ปีเลยถูกไหมผมพูดไปแค่นี้ก็ไปใหญ่เลยพูดไปแค่นี้แต่ผมอยากจะฟังคำตอบนะฮะอาจารย์โต้งผมขออนุญาตนิดเดียวสั้นๆนะผมต้องไปที่ออนไลน์เดี๋ยวไปขยายต่อเพราะผมอยากถามอาจารย์โต้งกับเรื่องราวที่ท่านรองโจ๊กเล่ามานี่น่าสนใจมากคุณผู้ชมครับไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้ฮะเทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ไปที่ถกไม่เถียง Facebook เสีย7 HD News นะฮะไปต่อกันฟัง2 ท่านเพิ่มเติมในออนไลน์แล้วผมจะถามเรื่องของโกงข้อสอบตกลงโกงหรือไม่โกงอย่างไรเดี๋ยวมาฟังคำตอบนะฮะว่าจริงๆแล้วตอนที่รองโจ๊กไปเจอคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณเป็นยังไงเจอกันในออนไลน์สารทีวีนะครับขอบคุณทั้ง2 ท่านก่อนครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับและอยู่กับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะครับก็นักอาชญาวิทยาเป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและบริหารงานยุติธรรมนะครับคุณผู้ชมนี่คือรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์เรามีโหวตนะฮะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยนะครับตอนนี้คนดู 15,000 จะ 16,000 คนเนี่ยช่วยกันโหวตกันมานิดนึงนะฮะเราเอาโหวตขึ้นมาได้ไหมครับคุณอยากให้บิ๊กโจ๊กที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับกลับมาเป็นผบ.ตร.หรือไม่อยากกับไม่อยากนะครับง่ายๆเลยรบกวนช่วยโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมฟังเรื่องราวของท่านบิ๊กโจ๊กนะบางท่านบอกว่าเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของท่านนะฮะก็บอกว่าพิธีกรไปถามได้ยังไงว่าพูดจริงเหรอเจอจริงเหรอเขาก็ต้องเจอจริงเลยไม่เขาว่าเอามาพูดอย่างนี้พิธีกรถามอย่างนี้ได้ยังไงก็ทำหน้าที่พิธีกรแล้วครับถ้าให้ถามเห็นด้วยตรงกันไปหมดมันก็คงไม่สนุกมันต้องถามค้านนิดนึงถามตรงกันข้ามคุณผู้ชมครับแต่แน่นอนก็คงยังมีคำถามอีกมากมายนะที่จะพูดคุยกันต่อนะฮะแต่ก่อนที่จะไปฟังคำตอบว่าตกลงพอได้เจอคุณทักษิณชินวัตรที่ชั้น14แล้วนะครับด้วยความเคารพนะฮะท่านบิ๊กโจ๊กเห็น
สภาพของคุณทักษิณวันนั้นเป็นอย่างไรนี่ไม่ได้ต้องการเจตนาอะไรยังไงนะเพียงแต่เราสงสัยเฉยๆว่า ครับ พอไปเจอท่านทักษิณแล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะ ครับ ใช่ไหมเกือบ2 สอง ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า แล้ว ครับ สุดท้ายมาจบท้ายด้วยว่า เรื่องพบตร เรื่องพบตร ครับ เอาละเดี๋ยวจะได้ฟังคำตอบกันนะครับคุณผู้ชมครับ Line Open Chat ตอนนี้สแกน QR Code หน้าจอนะฮะมาเป็นแฟนดอมของเรานะครับบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมสแกน QR Code เข้ามาตอบคำถามไม่ถูกต้องผมชื่อทินโชคกมลกิจนะฮะทอทหารสิรินอนหนูนะฮะทินนะฮะโชคกมลกิจนะครับอาจารย์โต้งฟังเรื่องราวจากท่านรองมาถึงตรงนี้ แน่นอนแหละเราอยากฟังต่อแหละแล้วว่าตกลงคุณทักษิณเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงสุดท้ายเนี่ยหลังจากวันนั้นเราคือไม่ได้เจอเลยไม่ได้คุยเลยใช่หรือไม่ และยังมีการติดต่อกันอีกหรือเปล่า จากครอบครัวก็ดีหรือคุณทักษิณเองก็ดีก่อนที่ท่านจะเข้าไปอยู่ในเรือนจำณตอนนี้นะครับอาจารย์มองประเด็นที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างในมุมของนักอาชญาวิทยา คือผมว่าคงอาจจะเหมือนกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับประเด็นแรกว่าทำไมทางท่านทักษิณ ฮะ ถึงเชิญท่านรองโจ๊กไปพบ หรือว่าท่านรองโจ๊กไปขอพบท่านทักษิณอันนี้ผมไม่ทราบนะเดี๋ยวท่านลองอธิบายนะครับสองเหมือนที่พี่ทินถามนะครับว่าตอนนั้นไปพบท่านทักษิณเนี่ยท่านเป็นอย่างไร เพราะคนที่ไปพบเนี่ยนั่งคุยจะรู้ว่าท่านป่วยหนักหรือไม่ถูกไหมครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่สังคมก็ตั้งคำถามมาอยู่ปฏิเสธไม่ได้สามคือท่านรองโจ๊กพูดมาแล้วเรื่องของการที่ว่าจะให้คุณเป็นผบตรแต่ว่าต้องให้ท่านต่อศักดิ์เป็นก่อนอะไรเงี้ยนะครับคำถามคือแล้วท่านทักษิณเนี่ยต้องยอมรับว่าท่านไม่มีตำแหน่งเลยนะแต่ท่านสามารถชี้ได้เลยเหรอว่าให้คนนี้เป็นผบตรซึ่งเป็นจริงตามนั้นด้วยนะถูกไหมครับพี่ทินก็ท่านต่อศักดิ์ก็เป็นผบตรไปแล้วฮะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นคือท่านรองโจ๊กอะที่ท่านบอกว่าจะให้เป็นท่านต่อไปไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นประเด็นตรงเนี้ยก็แน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าในเมื่อผมพูดในช่วงแรกว่าการเมืองยังยึดโยงกับตำรวจแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าท่านทักษิณก็ยังมีบารมีทางการเมืองอยู่โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่า ก็ต้องถามว่าแล้วเมื่อไหร่ ต้อง เราจะให้การเมืองแยกจากตำรวจ ถึงแม้จะแยกไม่ได้ 100%แต่ผมได้เสนอมาหลายเวทีก่อนนี้แล้วว่าต้องมีการกระจายอำนาจออกไปบ้าง ถ้าตราบใดก็ตามมีพบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในประเทศไทยแค่หนึ่งเดียวเนี่ยเราจะเจอปัญหานี้ตลอดแหละครับเพราะทุกคนก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะคือเป็นปกติของการรับราชการอ่ะก็อยากจะก้าวหน้าจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยขึ้นไปถึงจุดนั้น แต่ไม่สนใจวิธีการที่ได้มาแล้วแต่นะแต่ละเส้นทางแต่ละท่านก็มาแตกต่างกันเพียงแต่ว่าตรงนี้จะทำให้เกิดปัญหาภายในองค์กรตำรวจเองและส่งผลต่อเรื่องการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน แล้วบังเอิญตำรวจมาอยู่การเมืองไงการเมืองก็เลยสั่งได้ตรงนี้แหละถูกไหมครับฉะนั้นหมายความว่าถ้าตราบใดก็ตามการเมืองสั่งการบังคับใช้กฎหมายได้จบไม่ต้องพูดแล้วครับเหมือนที่ผมพูดช่วงแรกครับพี่ทินในรายการทีวีว่าก่อนที่เมื่อตำรวจตั้งด่านจับปืนเถื่อนเพื่อนบอกเองเป็นผู้กำกับนักการเมืองขอมาไม่ให้ใช่ไหมเดี๋ยวมีนักการเมืองท้องถิ่นโทษนักการเมืองระดับชาติโทรมาแล้วนะครับ โดนย้ายไหม ไม่ใช่โทรมาเพื่อจะให้สับสนงบประมาณโรงพักไม่ใช่นะครับ โทรไม่ใช่นะ ไม่ใช่สับสนงบประมาณนะหมาย สั่ ว่าง ให้ว่าปล่อย ครับ ก็เหมือนกันคือหมายความว่าไม่มีหลักฐานมองไม่เห็น แต่คุณจะทำไหมล่ะตำรวจจะรู้หมายว่าคนทำหน้างานอาจจะรู้ว่าเขามีผลจริงในการที่จะย้ายคุณได้นะครับ แล้วมันเป็นอย่างนี้หนักขึ้นทุกวันนะ ก็ต้องเป็นประเด็นว่าแล้วหน่วยงานที่ตรวจสอบการใช้อำนาจเหล่านี้หายไปไหนหมด เช่น ปปท ปปช อะไรหน่วยงานตรวจสอบจริยธรรมนักการเมือง กกต หายไปไหนหมด ผมขออนุญาตตั้งเป็นคำถามไว้นะครับนั่นหมายความว่าถ้าตราบใดก็ตามคนมีอำนาจเนี่ยมีจิตสำนึกแบบนี้ และการตรวจสอบเป็นแบบนี้ ก็สุดท้ายก็ต้องให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้มีความตระหนักมากขึ้นในสิ่งเหล่านี้ และข้อมูลเหล่านี้เผยแพร่ออกไปก็จะรู้ว่าตรงนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ คือเรามาถึงจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่ผมทำประเด็นการเมืองมาพักหนึ่งแล้วเนาะพักใหญ่ๆนะครับท่านรองครับมันไปถึงขั้นที่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศนะเพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆ มันดีขึ้น หลายคนถามผมมานะครับเมื่อไหร่พี่ทินจะกลับไปทำประเด็นชาวบ้าน อย่างที่เราทำมา4 ปีกว่า จริงๆนะท่านรองเขาถามผมอย่างนี้นะเมื่อชาวบ้านมีไหมโดยเฉพาะพี่ๆบางทีเขามีคอมเมนต์มาเฮ้ยเบื่อการเมืองเมื่อไหร่จะทำชาวบ้านสักทีผมบอกว่าเราทำชาวบ้านมา4 ปีกว่ามันดีขึ้นไหมครับสังคม ตอนนั้นท่านรองโจ๊กยังอยู่ในตำแหน่งถูกต้องไหมท่านก็ยังพอช่วยได้ในกำลังของที่ท่านจะช่วยรายการกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั่นคือความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ผมทำ1 เคสช่วย1 คดีพรุ่งนี้งอกมาอีก10 ใช่ แล้วไม่ใช่แค่รายการผมนะทุกๆรายการในประเทศไทยพอพรุ่งนี้ทำ10 คดีวันมะรืนงอกมาอีก100มันไม่มีวันจบสิ้นเราก็เลยมองว่าให้ตกลงมันคือโครงสร้างของประเทศใช่หรือไม่ผมพูดถึงรวมๆนะ
โครงสร้างขององค์กรตำรวจโครงสร้างขององค์กรราชการองค์กรปกครองคือมันทั้งโครงสร้าง เราถึงตัดสินใจว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเป็นภาพที่มันจะปรับโครงสร้างมากกว่าแค่ไปเจาะจงรายบุคคลอันนี้คือเรื่องความในใจบางทีคนถามมาเยอะว่าทำไมไม่ทำประเด็นชาวบ้าน เราก็จะอธิบายแบบนี้ ไม่ใช่ว่าละเลยไปนะครับก็ยังทำอยู่นะครับแต่จังหวะนี้ช่วงการเมืองมันมาแรงนะครับแล้วก็ชั้น 14 ต่อเลยนะฮะท่านรองโจ๊กครับสรุปสุดท้ายเนี่ยได้ไปเจอคุณทักษิณแล้วยังไงฮะท่านเป็นเอาตรงๆนะฮะตรงๆฮะคือหมายว่าอย่างนี้ความจริงแล้วเรื่องนี้ก็มีคนรู้อยู่แล้วรู้ทุกคนก็รู้เหมือนผมนะครับนะว่าท่านป่วยไม่ป่วยท่านแข็งแรงไม่แข็งแรงนะฮะแต่ว่าเอางี้แล้วกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าหลายคนก็ได้ขึ้นไปแต่ไม่ได้พูดนะฮะแต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยพูดแค่นั้นเองนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เจตนาจะมาพูดเพียงแต่ว่าผมพูดในเรื่องของผมก็เบอร์ว่าไปเกี่ยวกับท่านนะฮะก็ที่ผมไปคุยกับท่านเนี่ยท่านก็สุขภาพแข็งแรงดีก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ที่ผมเห็นนะฮะก็สุขภาพก็แข็งแรงนะเพราะท่านนั่งคุยกับผมอยู่2 ชั่วโมงกว่านะครับนะคือผมก็ไม่ได้มาคิดทำร้ายท่านนะครับนะแต่ผมก็วันนี้ความจริงมันปรากฏไปเยอะแยะแล้วก็คำพิพากษาศาลก็ปรากฏไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าไม่ต้องไปปิดบิงบังอะไรกันแล้วนะครับนะเพราะว่าขนาดคำพิพากษาศาลเนี่ยถ้าไปดูดีๆนะครับนะยังจะเห็นชัดเจนว่าพูดง่ายๆว่าคำพิพากษาศาลก็ระบุชัดเจนอยู่แล้วนะครับท่านถึงต้องรับโทษ1 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นความจริงในโลกนี้ผมมองว่าช้าเร็วมันก็ต้องถูกเปิดเผยนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมไปเจอผมก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าผมไปเจอแบบนี้แต่ว่าประเด็นผมเรียนนิดเดียวนะฮะว่าถามว่าทำไมผมมองว่าวันนั้นที่ท่านคุยกับผมเนี่ยเพราะท่านไม่อยากให้ผมฟ้องนะครับเพราะว่าท่านกำลังจะแต่งตั้งผบ.ตร.ต่อศักดิ์ข้ามอาวุโสผมท่านก็เลยไม่อยากผมฟ้องนะฮะเพราะฉะนั้นความจริงแล้วผมต้องเรียนคุณทินอย่างนี้ว่าความจริงแล้วหลังจากผบ.ตร.ต่อศักดิ์เนี่ยถึงท่านไม่ตั้งผมนะฮะผมไม่ต้องไปวิ่งเต้นใครเลยเพราะว่าโดยพรบ.ตำรวจนะฮะถึงจะเป็นรัฐบาลไหนเนี่ยท่านก็ต้องตั้งผมเพราะผมอาวุโส1อาวุโสอันดับหนึ่งต่อแถวว่างั้นเถอะผมอาวุโส1ยังไงถึงรัฐบาลเพื่อไทยไม่อยู่รัฐบาลไหนก็ต้องตั้งผมนะครับเพราะฉะนั้นเมนหลักวันนั้นที่ท่านเรียกผมไปเนี่ยก็คือไม่อยากให้ผมฟ้องนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราก็เข้าใจได้ว่าท่านต่อศักดิ์เนี่ยท่านเป็นบุคคลพิเศษก็เหมือนคดีท่านอยู่ในปปชเนี่ยปปชยังต้องให้ผมเนี่ยซึ่งเป็นคนถูกไปรอคนผิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นบุคคลพิเศษแต่ผมเนี่ยไม่ใช่บุคคลพิเศษท่านโทษด้วยความเคารพผมไหนๆพูดถึงเรื่องปปชท่านออกมาเปิดเผยออกมาพูดอย่างเงี้ยท่านไม่กลัวผู้ใหญ่ในปปชหรืออะไรที่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีเฮ้ยโจ๊กสมมตินั้นด้วยความเคารพเฮ้ยโจ๊กเราคุยกันอย่างนี้เฮ้ยทำไมออกมาพูดอย่างนี้วะออกมาพูดใส่สื่ออย่างนี้เฮ้ยเสียกันหมดเลยนะคืออย่างนี้นะฮะวันนี้มันก็ต้องเรียกว่ามันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าคือเรื่องผมมัน1 ปีแล้วถูกไหมครับเอาดองไว้1 ปีแถมว่าดองไม่พอนะครับท่านทราบไหมว่ามีความพยายามเนี่ยอันนี้จากแหล่งข่าวในปปชนะฮะผมก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่นะฮะก็บอกว่าพยายามจะแกล้งผมอีกจะส่งสำนวนผมกลับไปให้ตำรวจทำอีกงงไหมฮะคือสำนวนรู้อยู่แล้วว่าตำรวจเนี่ยเป็นคู่กรณีกับผมแต่วันนี้พยายามจะส่งสำนวนเรื่องผมเนี่ยกลับไปให้ตำรวจทำอีกคืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนะฮะเล่าภาษาชาวบ้านแล้วกันตั้งแต่เริ่มคดีผมนะฮะคดีผมเนี่ยกับผบ.ตร.ต่อศักดิ์โดนดำเนินคดีเรื่องเว็บพนันด้วยกันแต่ของผบ.ตร.ต่อศักดิ์เนี่ยนะฮะไม่มีการออกหมายจับออกหมายเรียกเห็นไหมฮะภายใน30 วันส่งไปปปชเลยแต่ของผมเนี่ยเก็บสำนวนไว้สอบเอง270 กว่าวันมีทั้งออกหมายเรียกออกหมายจับอะไรต่างๆถึงจะยอมส่งไปปปชนะครับนะเห็นไหมครับตั้งแต่ชั้นกระบวนการชั้นต้นก็ต่างกันแล้วพอไปปปชผมคนไม่มีเส้นนะแต่ของผมยุติของผบ.ต่อศักดิ์ตั้งแต่สวนมีมูลนะอันนี้ข้อมูลที่ข้างในนะฮะแต่ผมก็คุยกับผู้ใหญ่ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับท่านก็บอกว่าต้องเอาเรื่องของผบ.ต่อศักดิ์ให้จบก่อนแล้วถึงจะเอาเข้าองค์คณะใหญ่พร้อมกันจะได้จบพร้อมกันถ้าเรื่องโจ๊กเอาเข้าไปคือเรื่องโจ๊กจบไปเนี่ยแล้วจะอยู่กันยังไงถูกไหมครับเพราะผมไม่ใช่บุคคลพิเศษไงแล้วอันนี้ที่ผมท่านถามว่าทำไมผมต้องออกมาถูกไหมฮะก็มันก็ปรากฏคลิปของศาลปกครองอีกเดี๋ยวท่านบอกที่ท่านออกมาครั้งนี้เพราะว่าผมรับไม่ไหวแล้วไงฮะเพราะว่าผมก่อนนะท่านโจด้วยความเคารพท่านนะท่านออกมาตอนนี้เพราะเป็นจังหวะที่คุณทักษิณ
ไม่มีอิสรภาพหรือเปล่า ไม่ ได้กล้า เกี่ยว ออกมา ไม่เกี่ยวครับเรื่องของผมเนี่ยผมต้องกลับเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับก็ไม่สามารถช่วยผมได้ โอเค นะเพราะผมต้องต่อสู้คดีบนหลักกฎหมาย แต่ว่าวันนี้ที่ผมออกมานะฮะ มีคลิป เพราะมีคลิปของศาลปกครองสูงสุดมีคลิปเหรอฮะ มีคลิป รายละเอียด นะ คลิปเป็นประมาณไหนครับ รายละเอียดคลิปก็คือว่า เท่าที่เราได้นะครับ เท่าที่เราได้นะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ไปอยู่ใน YouTube แพร่หลายไปแล้วนะครับ ก็คือประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันนะครับนะสั่งประธานศาลสั่งประธานแผนกให้เข้ามาล้มคดีผมคืออย่างนี้คดีในองค์คณะของผมเนี่ยนะครับนะที่ผมทราบ ฮะ จากแหล่งข่าวข้างในเนี่ยนะฮะในองค์คณะมี5ท่าน ครับ ก็มีมตินะเสียงข้างมากแล้วกันนะ3-2นะครับว่าคำสั่งที่พบตรกิจรัฐออกเนี่ย ฮะ เป็นคำสั่งที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ชอบ อ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นคำสั่งไม่ชอบ ผมก็จะได้กลับ อ่าฮะ ถูกไหมครับ แต่กลายเป็นว่าในคลิปเนี่ยมีคลิปประธานแผนกเนี่ยนะซึ่งเป็นผู้กำชาขององค์คณะ ก็ลงมาประชุมองค์คณะเลย แล้วก็ประธานแผนกก็บอกว่าผมเนี่ยได้รับการบอกการสั่งนะจากประธานศาลปกครองสูงสุดให้มาบอกองค์คณะว่าให้ประชุมใหม่ แล้วใช้คำพูดว่าอันนี้ผมลอกตามคำพูดนะให้ล้มมตินี้ไป แล้วให้ประชุมใหม่ แล้วให้มีมติใหม่แล้วก็องค์คณะก็แย้งว่าท่านเรื่องนี้มันทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันประชุมจบไปแล้ว มีมติแล้วก็ต้องดืนตามนี้คือศาลเขาสั่งกันไม่ได้เหมือนหน่วยอื่นนะครับ สุดท้ายประธานแผนกเนี่ยนะชื่อท่านอนุวัฒน์ธาราแสวง ซึ่งท่านอนุวัฒน์เนี่ยผมก็ร้องไปนะครับท่านอนุวัฒน์เนี่ยเป็นเพื่อนเรียนหลักสูตรศาลรัฐธรรมนูญรุ่นเดียวกับผบ.ตร.กิจรัฐซึ่งเป็นผู้ที่ผมฟ้องคดี แต่กลับยังมานั่งพิจารณาคดีหน้าตาเฉย นี่ท่านสุรเชษฐ์นี่คือเปิดชื่อคนอย่างนี้เลยเหรอฮะ อัน มั นี้ น เองที่บอกรายการไม่ได้ยืนยันนะผมไม่ได้ยืนยันนะครับ คลิป นี่คือสิ่งที่ คลิปมันเปิดอยู่แล้วคลิปมันเปิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เป็นจริงไม่ได้ตรวจสอบใช่ไหมว่าเป็น AI หรืออะไรยังไง คืออย่างนี้ผมก็มองว่าสุดท้ายถ้าอาจจะบอกว่าเป็น AI แต่ผมมองว่าเป็น I คือหมายถึง อ๋อ ถึงตัว ตัวฉัน ฉันนั่นก็คือตัวท่านเองมากกว่า มันไม่ใช่ AI ทีนี้ผมกำลังบอกอย่างนี้นะครับว่า วันนี้ที่ผมออกมาเนี่ยผมไม่ได้อยากกลับเป็นตำรวจนะแต่ผมอยากทำความจริงให้สังคมเห็นนะว่ากระบวนการพิจารณาของศาลปกครองเนี่ยนะผมไม่ได้บอกว่าศาลปกครองทั้งหมดนะครับผมยึดมั่นผมเชื่อมั่นว่าศาลปกครองเนี่ยมีจริยธรรมมีคุณธรรม แต่เป็นเพียงแค่บางคนนะบางคนที่ผมก็ทำหนังสือร้องไปนะครับคือท่านดูนะฮะท่านประธานแผนกคนนี้นะครับเรียนหลักสูตรศาลรัฐธรรมนูญรุ่นเดียวกับผบ.ตร.กิจรัฐในขณะที่มีคำสั่งให้ออกราชการผมเรื่องคลึกโครมใหญ่โตแต่ยังนั่งพิจารณาคดีผมปกติหลักของศาลเนี่ยนะครับถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาต้องถอนตัวนะอย่าว่าแต่เพื่อนผู้เสียหายยังต้องถอนตัวเลย อันนี้เป็นเพื่อนผู้ถูกฟ้องคดียิ่งเพื่อนผู้ถูกฟ้องคดีท่านมันต้องถอนตัว แต่นี่ไม่ยอมถอนนะครับจนกระทั่งผมร้องเรียนไปสุดท้ายยอมถอนตัว เพราะว่าความจริงปรากฏพอถอนตัวก่อนถอนตัวเนี่ยกลับมาประชุมองค์คณะอีกแล้วสั่งองค์คณะว่าให้ล้มมตินี้แล้วให้ประชุมใหม่ผมถามว่าอย่างนี้ผมไม่ออกมาสู้ได้ยังไงนะผมถามว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปแทรกแซงกระบวนการพิจารณาของศาลไม่ได้ไปดูหมิ่นลบหลู่แต่ผมถามคำเดียวว่าผมเนี่ยเอาความจริงมาเปิดเผยให้สังคมเห็นตามคลิปเสียงแล้วคลิปเสียงอันนี้ก็มีคนส่งมาให้ผมที่ตู้จดหมายที่บ้านนะครับเอามาส่งที่บ้านเลยนะ ส่งที่บ้านเพราะอะไรครับเพราะบ้านผมเนี่ยศาลปกครองรู้แล้วท่านเชื่อไหมครับว่าพอคลิปนี้ออกไปมีตุลาการศาลปกครองต่างจังหวัดหลายท่านโทรมาหาผมให้กำลังใจผมแล้วก็บอกว่าโจ๊กต้องล้างเสียทีพูดงี้เลยนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องอย่างเงี้ยมีให้เลขาโทรมาสั่งบ้างบอกว่าเป็นนโยบายแต่พอถามกลับไปเนี่ยไม่รู้ลอยตัวคือผมถามว่าอันนี้มันหมายถึงอะไรครับการแทรกแซงองค์คณะนะแล้วผมต้องเรียนว่าท่านทินครับถามว่าตุลาการเนี่ยทำหน้าที่ในอะไรครับทำหน้าที่ใน
ในพระบรมาภิไธยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9นะฮะ ครับ นิดเดียวในหลวงรัชกาลที่9ท่านตรัสไว้อย่างนี้เลยครับว่านะฮะ อืม ท่านจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องข้าพเจ้าเดือดร้อนด้วย อือฮึ ที่เดือดร้อนเพราะว่าเมื่อปฏิบัติอะไรในพระบรมาภิไธยพูดง่ายในนามของพระเจ้าอยู่หัว อือฮึ ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีมิชอบ พระเจ้าอยู่หัวก็จะเป็นคนที่ทำไม่ดีมิชอบด้วย ฉะนั้นต้องขอกำชับให้หนัก ให้ทำตามคำปฏิญาณนี่แสดงว่าท่านอะไรครับ ท่านไม่ทำตามคำปฏิญาณที่ปฏิญาณไว้ แล้วเรื่องนี้ผมไม่ได้จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมก็จะฟ้องอาญาทุจริตต่อตามคลิปที่ปรากฏ ถามว่าทำไมผมออกมาตอนนี้ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว สุดๆแล้ว สุดๆแล้ว ท่านทราบเรื่องนี้มานานยังครับ ผมทราบเมื่อประมาณสัก4-5 วันที่แล้ว อ๋อเพิ่งเร็วๆนี่ฮะ เพิ่งทราบเองนะครับเพิ่งทราบเองแล้วคลิปนี้ก็มีส่งไปหลายที่เลยนะครับ ทีนี้ โอเค ผมต้องเรียนต่อนะครับว่า ก่อนที่จะไปที่อาจารย์โต้ง จะไปที่อาจารย์โต้ง อ่า ทางศาลปกครองเนี่ย ฮะ ก็มีบันทึกมานะครับ ครับ บอกว่าใครก็ตามไปแทรกแซงกระบวนการพิจารณาเดี๋ยวจะเป็นหมิ่นศาลเป็นอะไรต่างๆผมต้องกราบเรียนว่า คือความจริงแล้ววันนี้ศาลเนี่ยเจ้าศาลปกครองเนี่ยเจ้าฝ่ามือไปปิดฟ้าไม่ได้ คือท่านจะต้องไปทำความจริงให้ปรากฏ โอเค และโปร่งใสว่าเรื่องนี้มันมีจริงไหม โอเค แล้วการแทรกแซงองค์คณะมีจริงไหม อืม ถูกไหมครับ แต่ไม่ใช่ท่านไปบอกว่าใครเอาไปเผยแพร่นะจะเข้าหมิ่นศาลไม่ใช่ เพราะว่า โอเค นะวันนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันตรวจสอบกันได้หมดแหละครับ ได้ครับ ครับ อ่ะท่านสุรเชษฐ์อย่างที่ผมเรียนไปนะคุณผู้ชมครับนี่คือฟังเรื่องราวด้วยความเคารพนะฮะให้เกียรติท่านอธิบายเล่ามานะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแต่เราไม่ได้ยืนยันนะว่าสิ่งที่ท่านพูดนี่คือเป็นจริง ครับ ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนแหละท่านบอกท่านเจออย่างนี้ ให้ข้อมูล ให้ข้อมูลอย่างนี้ จริงเท็จต้องไปว่ากันอีกทีนึ ครั ง บ แต่มันก็มีบางมุมที่มันก็สะท้อนหลายอย่างนะอาจารย์โต้งไม่รู้อาจารย์โต้งฟังมาเนี่ย10 กว่านาทีผมก็มันก็เป็นข้อมูลที่ต้องไปกรองอีกทีนึงนะครับ ว่าถึง ก็ในประเด็นแรกที่มีการกล่าวพาดพิงถึงนะครับ เรื่องของศาลปกครองแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดด้วยใช่ ค ไห รับ มครับ ศาลปกครองสูงสุดครับ ผมว่าประเด็นเนี้ยต้องมีการตรวจสอบ ใช่ครับ เหตุผลก็เพราะอะไรครับ คือเป็นเรื่องของความโปร่งใส ครับ และเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น ครับ ของประชาชนที่มีต่อระบบของศาล ครับ ถึงแม้ท่านจะอยู่ศาลปกครองก็ตาม ครับ นะครับสองคือแน่นอนในส่วนที่ท่านบอกว่าอาจจะเป็นหมิ่นศาลอะไรอันนั้นก็ว่าไปถ้าพยานหลักฐานไม่ชัด หรือว่าเป็นการใส่ร้ายอะไรต่างๆพวกเนี้ยแต่ต้องทำเพื่อที่เห็นว่าประชาชนยังสามารถจะพึ่งได้ในระบบของศาลปกครองผมว่าตรงนี้สำคัญมากๆไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคนรู้สึกว่าอ้าวถ้าไปศาลไม่จะเป็นศาลปกครองไม่รับความยุติธรรมก็จะถึงศาลเตี้ยแล้ว ใช่ บ้านเมืองก็ไม่มีความสงบสุขสิถูกไหมครับพี่ทินเช่นสิ่งเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็ใช่ครับถ้ามีการกล่าวถึงแล้วต้องตรวจสอบตามกระบวนการ ส่วนประเด็นที่ท่านบอกว่าท่านออกมาพูดในช่วงนี้ที่พี่ทินถามนะครับเป็นเพราะว่าท่านทักษิณเข้าไปในเรือนจำแล้วหรือไม่อะไรอย่าง อัน เงี้ นี้ ย อาจารย์โต้งแบบวิเคราะห์แบบนักวิชาการนะไม่ต้องเกรงใจท่านสุรเชษฐ์นะตรงนี้นะ ครับ เอา พูด วิ เลย เคราะห์ ครับ ยังไงเอามอง คือก็เหมือนกับก็มีความเป็นไปได้ประเด็นแรกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านสุรเชษฐ์ก็ออกมาพูดในช่วงที่ท่านทักษิณเข้าไปเรือนจำแล้วแต่ลืมนะครับ ถึงแม้จะพูดตอนท่านอยู่ในเรือนจำแล้ว ท่านทักษิณก็สามารถจะทำอะไรได้ถึงแม้ท่านอยู่ในเรือนจำนะเช่น คนไปเยี่ยมก็ส่งข่าวได้เอ้ยไปบอกท่านรองสุรเชษฐ์ไปบอกท่านสุรเชษฐ์หน่อยซิทำไมมาพูดอะไรประมาณนี้สมมตินะครับไม่ได้หมายความว่าท่านจะตัดขาดจากโลกภายนอกไม่ใช่นี่ถูกไหมครับสองคือก็มีความเป็นไปได้ เช่นกันว่าที่ท่านอาจจะออกมาพูดช่วงนี้ ก็เพราะว่ามีคลิปออกมาพอดีถ้ามีคลิปตามที่บอกท่านบอกว่ามีคนไปส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน ตอนนี้มีเขาบอกอยู่ใน YouTube แล้วใช่ไหม ครับอันเนี้ยต้องไปตรวจสอบแล้วผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในเรื่องของระบบของศาลปกครองเองนะครับเพราะคนก็จะมีคำถามว่าตรงใช่หรือไม่ใช่นะครับดีกว่าจะปฏิเสธแล้วลบไปเลยบอกว่าไม่ใช่ แต่ต้องตรวจสอบไหมนะครับประการต่ ให้ อ สิ้นข้อสงสัยไปเลย ประการต่อมานี้สำคัญมากๆครับ คือ ที่บอกว่ามีความเชื่อมโยงกัน แล้วมีการสั่งได้ คนก็จะตั้งคำถามเอ้าเฮ้ยนี่ก็สั่งได้ นอกจากสั่งตำรวจได้แล้ว มาสั่งยันศาลปกครองได้เลยเหรอเนี่ยแล้วประเทศนี้จะอยู่ยังไงครับพี่ทินถูกไหมครับ ก็ อันนี้ไงฮะก็เลยต้องเป็นสิ่งที่เราต้องบอกว่าก็ในเรื่องของความโปร่งใสอย่าลืมว่าท่านก็ทำหน้าที่ในพระประมาภิไธยไง ใช่ และคนก็ต้องเชื่อมั่น ถึงแม้ท่านเป็นตุลาการศาลปกครองนะครับ เราพูดถึงประเด็นนี้กับอาจารย์โต้งมาหลายครั้งเนาะเรื่องของว่าประชาชนตาดำๆเราจะพึ่งหวังใครใช่ไหมครับ เอาจริงนะไม่ได้หรอกครับพี่ทิน เอา
ขออนุญาตนะแทรกเลยครับ ขนาดมันเศร้าขนาดนั้นเลยใช่ไหม ก็เลยต้องมีวิธีการว่าเราต้องสื่อสารไงว่าต้องขับเคลื่อนต้องมีผลงานวิชาการมารองรับต้องผ่านสื่อ เพื่อเกิดการปรับถึงแม้จะไม่หมุนแบบปุ๊บ880 องศา แต่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยนี้บ้างครับ เพราะไม่งั้นสังคมเนี่ยรับไม่ได้นะครับ ก็ใช่ไงที่ผ่านมาที่ผมบอกอย่างที่ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าทำ1เคสพรุ่งนี้มาอีก ใช่ 10ทำ10เคสมาอีก100 ครับ นึกออกไหมฮะแล้วก็ด้วยความเคารพท่านอดีตตำรวจทั้งสองท่านนะฮะก็คือเกือบทุกคดีอะสมการมันอะจะมีความเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมที่ แน่นอน มีตำรวจเป็นต้นน้ แน่นอน ำใช่ไหมครับบางตำรวจบางนายดีนะฮะแต่มันจะอาจจะไปติดอัยการ ใช่ครับ อาจจะนึกออกมันกระบวนการยุติธรรมมันจะมีอะไรบางอย่างอะที่เราทำให้รู้สึกว่าโอ้โหประชาชนตาดำๆที่ไม่มีอะไรที่จะไปสู้กับเขานี่ขนาดพลตำรวจเอกนะยังจะต้องสู้ ยังลำบากเลย ด้วยตัวเองยังขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่ประเด็นที่อาจารย์โต้งพูดและที่ท่านสุรเชษฐ์พูดมันก็น่าสนใจในหลายมิตินะครับ อย่างนี้ท่านสุรเชษฐ์ออกมาพูดแบบเนี้ยทางด้านของคุณทักษิณมีการส่งสัญญาณมาบ้างหรือเปล่าฮะอย่างที่อาจารย์ อย่างนี้นะครับความจริงแล้วในเรื่องนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่า คือผมอย่างนี้นะฮะผมเป็นคนที่อธิบายท่านได้ เวลาอย่างนี้ความจริงแล้วถ้าไปดูเมื่อต้นปีที่แล้ว ผมไปพูดรายการของอาร์ตเอกลักษณ์ เนี่ยเรื่อง54เนี่ยผมพูดทิ้งแล้วนะตอนนั้นท่านยังอยู่ในท่านยังไม่ได้เข้าเรือนจำเมื่อประมาณต้นปีนะนายกอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกอยู่นะคือเบอว่าผมไปสัมภาษณ์รายการของพี่อาร์ตเอกลักษณ์ คุณอาร์ต เขาก็ถามผมก็ตอบเลยใช่ไหมฮะว่าผมไปเจอมาอะไรมา ทีนี้พอผมออกมารุ่งขึ้นท่านก็ให้คนโทรมาตำหนิผมนะฮะโทรก็ไม่เชิงตำหนิแรงหรอกนะครับ ก็บอกไปพูดทำไมเรื่องนี้นะครับนะทีนี้ผมก็เลยโทรกลับไปหาท่านโดยตรงเพราะผมมีเบอร์ท่าน ก็โทรไปเรียนท่านว่าท่านครับที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาร้ายกับท่าน เพียงแต่ว่าสื่อเขาสัมภาษณ์ผมก็ขออนุญาตตอบไปตามข้อเท็จจริงใช่ไหมตอนนั้นผมก็เรียนท่านไปท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะตอนนั้นนะฮะรายการอาร์ตแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะผมพูดไปทิ้งแล้วนะครับถ้าไปดูสัมภาษณ์คลิปของอาร์ตเอกลักษณ์ได้เลย มันมีฟลุตปรินท์อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่ท่านทักษิณแล้วมีใครจากตระกูลไหมหรือว่า อ่า อาจารย์สักล่าไหม ณ หรือว่าเพื่อไทยไหม ณขณะ เฮ้ย นี้ยังไม่มี ณตอนนี้ไม่มี หรืออาจจะเป็นผู้ แต่ ใดคนหนึ่งใน ณตอนนี้ไม่มีเลยนะณตอนนี้ไม่มี แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยท่านให้คนโทรมาเอง แล้วผมก็โทรย้อนกลับไปหาท่านนะผมอธิบายได้นะครับ ผมก็อธิบายว่าคืออย่างน้อยผมมองว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้คิดร้ายกับท่านนะครับ แต่ผมก็ตอบไปในสิ่งที่ผมเจอนะครับ เพราะว่าอะไรครับ อย่าลืมนะครับว่าถามว่าถ้าผมไม่พูดความจริงแบบนี้ แล้ววันหน้าวันหลังเกิดความจริงมันเกิดปรากฏขึ้นมา ผมเนี่ยไม่มีที่ยืนนะครับ คือผมมองว่าไปเจอก็ไปเจอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าใครจะทำผิดก็ต้องว่ากันไปถูกไหมครับเพราะว่ายังไงเนี่ยพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องผิดเนี่ยพยานหลักฐานต่างๆมันมีมากอยู่แล้วนะครับป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงเนี่ยมันตรวจสอบกันได้จนกระทั่งมีศาลมีคำพิพากษาผมมองว่าในส่วนของผมเนี่ยผมพูดข้อเท็จจริงที่ผมไปเจอในส่วนของผม เพราะฉะนั้นแต่ว่าในเรื่องการกระทำผิดต่างๆเนี่ยหรือว่าเรื่องจะโยงมาถึงหมอเหมือนต่างๆเนี่ยผมว่ากระบวนการมันมีอยู่แล้วนะครับเหมือนกับท่านโดนทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าอะไรก็ตามวันนี้ในโลกปัจจุบันเนี่ยไปปกปิดไม่ได้หรอกนะสุดท้ายมันต้องโดนกลับมาย้อนมือคดีเองเชื่อผมคุณทินนะสุดท้ายผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะอธิบดีศาลอาญาท่านหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อเป็นคนออกหมายจับผมเองนะเนี่ยล่าสุดเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยกต.ศาลยุติธรรมมีมติให้ออกจากราชการแต่ไม่ใช่ออกเพราะออกหมายจับผมนะออกเพราะในเรื่องความประพฤตินะเรื่องอื่นนะแต่ผมก็มองว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีระบบตรวจสอบนะครับ ยังเชื่อมั่นในระบบตรวจสอบ ผมเชื่อมั่นในระบบตรวจสอบมันอาจจะช้าหรืออาจจะเร็วแล้วแต่เหมือนที่คุณทินบอกว่าตำรวจเนี่ยมันต้องปฏิรูปไหมผมบอกว่าไม่ต้องปฏิรูปเพราะว่าปฏิรูปเนี่ยมันเป็นแค่กระดาษแค่กระดาษแต่ว่าตำรวจมันอยู่ที่หัวหน้าหน่วยมันอยู่ที่ผบตรมันอยู่ที่การปฏิบัติคือทุกวันนี้เราไปปฏิรูปกี่ยุคกี่สมัยก็เป็นกระดาษแต่ว่าตำรวจจะทำได้เนี่ยมันอยู่ที่ผู้ปฏิบัติมันอยู่ที่เราปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติจริงๆนะครับนะไม่ต้องปฏิรูปเชื่อผมเลยเหมือนโครงการต่างๆเห็นไหมครับ
โครงการตำรวจเนี่ยผมจะทำให้ผมเป็นตำรวจอยู่ผมบอกเลยโครงการตำรวจเนี่ยเปิดวันไหนก็ปิดวันนั้นแต่ว่าโครงการอะไรเปิดวันไหนก็ปิดวันนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไปเน้นเรื่องปาหี่เยอะ โอเค เราไม่เน้นเรื่องปฏิบัติถูกไหมครับ โอเค วันนี้ผมมองว่าหน่วยงานอื่นผมไม่รู้นะฮะแต่ตำรวจที่ผมทำมาทั้งชีวิตเนี่ยผมมองว่าไม่ต้องไปปฏิรูปแล้วเพราะเราปฏิรูปมารู้กี่รอบแล้ว แต่ว่า ปฏิบัติให้ได้ก่อน มันต้องปฏิบัติ อาจารย์ต้องมองไงประเด็นนี้เพราะอาจารย์คือเราพูดถึงเรื่องของปฏิรูปคือการปฏิรูปมันมีหลายรูปแบบนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ท่านโจ๊กบอกว่า ขอให้ปฏิบัติให้ได้ก่อนเถอะไอ้ปฏิรูปไม่ต้องปฏิรูปหรอก ครับ อาจารย์ต้องมอง คือต้องเรียนว่าในประเด็นของเรื่องการปฏิรูปนะครับถ้าได้มองในเชิงของโครงสร้าง เชิงของระบบต้องยอมรับว่ายังเป็นปัญหาเหมือนที่พี่ทินบอกครับว่าถึงแม้จะไปช่วยในคดีหนึ่ง5 คดี 10 คดี แต่ด้วยระบบและโครงสร้างที่เป็นแบบเนี้ยไม่สามารถไปช่วยทุกคดีได้ไงอย่างเช่นคดีออนไลน์เนี่ยเหตุเกิดวันหนึ่งประมาณ1,000 คดีนะครับแล้วแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยความเสียหายประมาณร่วม100 ล้านบาทต่อวัน ครับ และยังไม่นับรวมคดีเช่นลักวิ่งชิงปล้นฆาตกรรมอะไรต่างๆพวกนี้นั่นหมายความว่าในระบบผู้ปฏิบัติงานโรงพักเนี่ยไม่ได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ ครับ องค์ความรู้ไม่ต้องพูดถึงความเป็นมืออาชีพที่จะพัฒนาก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่เราควรต้องไปดูว่าเขาทำงานกันยังไงจะพัฒนาเขายังไงคือหลักๆคือ2 ประเด็นครับ โอเค 1คือดูแลทุกสุขของประชาชน ฮะ กับ2ดูแลทุกสุขตำรวจ ฮะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดจะไปพูดภาพใหญ่คือปฏิรูปความหมายท่านสุรเชษฐ์หมายถึงว่าไม่ต้องไปพูดภาพใหญ่ แต่ไปดูภาพล่างคือปฏิบัติเนี่ยเขาทำงานกันยังไงชาวบ้านก็จะขอความเป็นธรรมกันยังไงตรงนี้สำคัญนะครับ ผมว่าตรงนี้ถ้าทำ แต่อย่างที่ผมเรียนไปคือก็ปฏิเสธไม่ได้คือหนีไม่พ้นเรื่องต้องดูเรื่องโครงสร้างและระบบต้องมีการปรับครับ แต่มันท่านโจ๊กบอกว่า หัวต้องแข็งต้องแข็งแรงเพื่อที่จะข้างล่าง คือเนื่องจากระบบโครงสร้างของตำรวจไทยเป็นระบบรวมศูนย์อำนาจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเดียวตำรวจดูแลตำรวจประมาณ 200,000 กว่าคน เป็นไปไม่ได้นะครับที่จะดู 200,000 กว่าคนเนี่ยให้ ให้อยู่ ไม่ ในร่อง ทำ ใน ผิด รอย ใช่ครับโดย แต่ผบตรก็มีรองผบตรรองผบตรก็มีผู้บัญชาการภาคอะไรพวกนี้ที่เขาก็จะต้องไป ครับ รับนโยบายแล้วก็ไปทำงานอย่างแข็งขันต่อไปไงฮะถูกไหม หลักการดูเหมือนจะดี แต่ในความเป็นจริงคือนายเยอะเกินครับ นาย เอาตรงๆเลยนะฮะพอเพื่อนพี่น้องๆก็สะท้อนมาครับ เช่น นายคนหนึ่งก็จะเอาอย่างหนึ่งโครงการหนึ่งนายคนหนึงก็จะอีก2 โครงการ คือวันหนึงประชุมเช้าประชุมบ่าย นายคนเดียวกันสั่งไม่เหมือนกันวันๆหนึงระดับพื้นที่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่ถามท่านรองโจ๊กดูก็ได้นะ ตอนนั้นเป็นรองผบตรนะครับครับ เห็นภาพไหมครับคุณผู้ชม คราวนี้ผมมาอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่สังคมเขาตั้งข้อสงสัยและถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับก็คือแป๊บหนึ่งนะฮะทีมงานให้ผมทวนนิดนึงผมขออนุญาตนะ เอาเลยครับเอาเลย นี่เป็นข้อมูลนะฮะที่ทีมงานสรุปมาแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเรื่องราวนี้ไปนะเพราะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนถามเข้ามาว่าอยากฟังจากปากของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกี่ยวกับเรื่องของสอบนะฮะ อ๋อครับได้เลยครับ โอเคบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจบปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรนอกเวลาที่จุฬาเมื่อปีการศึกษา 2566 ถ้าผิดตรงไหนแย้งเลยนะครับ ครับ เพราะนี่เราทำสรุป ถูกครับ มา ถูกครับถูกครับ แต่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการโกงข้อสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาหลังตำรวจไซเบอร์จับกลุ่มคนสนิทที่ลักลอบนำข้อสอบออกไปให้ผู้อื่นทำและนำผลกลับเข้ามาเพื่อจะมาให้ลอก มีการสอบสวนพบหลักฐานการพูดคุย เส้นทางการเงิน ระหว่างผู้ต้องหารวมถึงการโอนเงินหลายครั้งในจำนวนหลายแสนบาท ส่งผลให้ศาลออกหมายจับดร.นิดผู้ต้องหาหญิงอันนี้เป็นข่าวแล้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาหญิงคนสำคัญในคดีนี้ ฐานร่วมกันเอาเอกสารของผู้อื่น ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายออกไป จุฬานะฮะตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง ยืนยันจะให้ความร่วมมือกับตำรวจ แต่ยังไม่มีการตั้งข้อหากับบิ๊กโจ๊กโดยตรงถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องครับ ยังไม่มีการตั้งข้อหากับบิ๊กโจ๊กโดยตรงณขณะนี้นะครับ และยังไม่แน่ชัดว่าถ้ามีการทุจริตจริง จะมีการเพิกถอนปริญญาหรือไม่ความหมายคือด็อกเตอร์ใช่ไหมอันนี้ ไม่ใช่ปริญญาตรี ปริญญาตรีโทษทีปริญญาตรีของท่าน นิติศาสตร์ นิติศาสตร์ของท่าน ครับ สุรเชษฐ์หักพานคำถามคือโกงไหมฮะ โกงไหมครับ อย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังนะฮะ ครับ หนึ่งข้อแรกผมไม่มีโกงนะฮะข้อสอบเดี๋ยวนี้ผมเล่าย้อนนิดเดียวแหละนะฮะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนับตั้งแต่ผมถูกออกราชการ ครับ นะผมก็ต่อสู้คดีนะฮะคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยที่ทำการสอบสวนคดีผมคือคณะพนักงานสอบสวนไซเบอร์นะฮะนะครับ
ก็หลังจากที่ผมต่อสู้คดีนะครับก็มีการกลัวว่าผมจะได้กลับมาอีกก็เลยไปดำเนินคดีกับภรรยาผมถ้าจำได้นะที่สน.พระโขนงว่าภรรยาผมเนี่ยขโมยทองนะขโมยทองเข้าไปนะฮะทีนี้ก็ออกหมายจับภรรยาผมเลยนะทั้งที่ภรรยาผมเนี่ยไปมอบตัวนะแต่ก็ไม่ยอมรับมอบตัวออกหมายจับภรรยาผมเลยนะสุดท้ายสุดนะฮะภรรยาผมเนี่ยก็มีการตรวจสอบพยานฐานสุดท้ายสุดผู้กับสน.พระโขนงคนออกหมายจับเพราะว่าภรรยาผมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุที่บอกว่าไปขโมยทองผู้กับสน.พระโขนงก็เลยสั่งไม่ฟ้องนะผมก็บอกผู้กับไปบอกว่าต่อไปอย่าทำอย่างนี้อีกนะผมรู้ว่าใครสั่งมานะเอาอย่างนี้นะรู้ว่าใครสั่งด้วยผมบอกว่าแต่ผมก็บอกว่าแต่ผมไม่ฟ้องคุณนะแต่คุณรีบสั่งไม่ฟ้องให้ความเป็นธรรมกับภรรยาผมให้เร็วแล้วกันนะคือประเด็นหลักคือต้องการจะให้ผมเสียชื่อนะอันนี้นะครับเพื่อจะให้ผมเสียชื่อนะพอมานะเรื่องนี้จบแล้วนะเอาอะไรไม่ได้แล้วมาเรื่องใหม่อีกนะก็คือเรื่องโกงข้อสอบก็คณะพนักงานสอบสวนเดิมอีกก็ไซเบอร์เนี่ยแหละนะถามว่าเรื่องโกงข้อสอบปกติมันต้องท้องที่ปทุมวันทำนะแต่ไซเบอร์มาทำไซเบอร์บอกว่าไปค้นข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของรองผู้กับคริสแล้วพบว่ามีการพูดคุยเรื่องข้อสอบนะก็เลยระบุไปเลยว่าผมเนี่ยลอกข้อสอบขโมยข้อสอบให้ลูกน้องไปขโมยข้อสอบนี่นะผมเล่าให้ฟังต่อเสร็จแล้วก็เริ่มจากเรื่องนี้ก็มีการมาสอบเจ้าที่คุมข้อสอบนะของนิติศาสตร์นะเอาความจริงก่อนแล้วกันเจ้าที่คุมข้อสอบเนี่ยนะก็บอกว่าข้อสอบเนี่ยเอาวางไว้บนโต๊ะแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหนนะแต่ว่าคนที่มายืนที่โต๊ะเนี่ยคือดร.นิดนะทีนี้ความจริงก็คืออย่างนี้นะครับผมเล่าให้ฟังเลยนะความจริงในเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยโดนเด้งไปอยู่สำนักนายก2 ปีผมก็ไปเรียนหลักสูตรนิติศาสตร์นะเรียนปริญญาตรีนั่นแหละนะเพราะผมว่างผมก็ตั้งใจอยากไปหาความรู้เพิ่มเติมว่างไม่รู้ทำอะไร ก็เลยไปเรียนภาคค่ำก็สมัครเองจ่ายตังค์เองนะก็เรียนภาคค่ำตอนนี้มาเรียนออนไลน์เพราะโควิดก็เรียนที่บ้านถูกไหมครับเรียนที่บ้านเวลาจะสอบเขาก็ให้เปิดตำราที่บ้านได้ผมก็ทำที่บ้านก็ไม่เป็นไรถูกไหมฮะทีนี้ตอนที่เข้าไปเรียนเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ผมเอาหน่วยกิจจากหน่วยร้อยตำรวจเนี่ยไปเทียบผมจะได้จบเร็วผมก็บอกว่าไม่เอาผมไม่ได้อยากจบเร็วเพราะผมไม่ได้แข่งกับใครผมมาเรียนเพื่อทบทวนความรู้คือผมจบปริญญาเอกแล้วจบปริญญาโทแต่ผมก็กลับไปย้อนเรียนปริญญาตรีใหม่มันไม่มีใครทำแบบนี้หรอกนะฮะคือผมก็เรียนเพราะว่าผมว่างถูกไหมฮะต่อมาโควิดหมดเขาก็เลยให้เรียนในห้องเรียนผมได้กลับมาเป็นผู้ช่วยผบตรพอดีผมก็เลยต้องไปเรียนในห้องเรียนผมไม่มีเวลาเพราะงานเยอะพองานเยอะผมก็ไม่ได้ไปเรียนพอเขาสอบกันผมก็สอบตกเพราะผมไม่ได้อ่านผมก็ดูอาการแล้วผมไม่ไหวแล้วผมก็ดรอปเพื่อนฝูงรุ่นเดียวก็จบหมดแล้วผมก็ดรอปก็ไปเรียนปีหน้าใหม่จะบอกวิชาให้ดรอปแล้วก็ไปสอบพอผมเรียนปีหน้าสอบปีหน้าก็ผมก็ต้องมาสอบเดี่ยวสอบเดี่ยวก็มีหลายคนที่สอบเดี่ยวมี2-3 คนที่สอบเดี่ยวผมก็ไปสอบเดี่ยวสอบเดี่ยวเนี่ยผมก็เลื่อนมาหลายครั้งเพราะว่างานผมเยอะจริงผมก็ไปไม่ทันจนกระทั่งผมสอบไอ้วิชานี้ที่บอกว่าผมขโมยข้อสอบเนี่ยผมสอบไปครั้งแรกผมสอบตกนะเขาก็บอกให้ผมมาสอบแก้นะผมก็มาสอบแก้เขาบอกให้ผมมาสอบเดี่ยวผมก็เลยนัดเขาพอนัด2-3 ครั้งผมไม่ได้มามหาลัยเขาบอกว่ารอบนี้คุณต้องมานะคุณต้องมาแสดงตัวผมก็ไปผมบอกว่าวันนี้ผมก็ไม่ทันอีกเขาบอกว่าถ้าผมไม่ทันให้ผมมาแสดงตัวผมก็ไปถึง2 ทุ่มนะพอผมไปถึง2 ทุ่มนะไอ้น้องที่เป็นเจ้าที่คุมข้อสอบเนี่ยนะคือเวลาจะสอบอะไรเนี่ยผมต้องเรียนนะฮะคือเพื่อนฝูงในห้องเรียนนะมันจะมีโพยข้อสอบเรียกว่ามันไม่ใช่เป็นข้อสอบจริงแต่ว่ามันเป็นข้อสอบที่ติวมาเป็นโพยเมฆมาอะไรมา
เพราะว่าไอ้หลักสูตรนี้มันไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องสอบตกไม่ตกอะไรนี่ถูกไหมครับแล้วก็ไอ้ลูกน้องผมไม่ว่างผมก็ให้ลูกน้องผมดร.นิดเนี่ยเป็นเพื่อนผมนะเขาเป็นเพื่อนเรียนปริญญาเอกกับผมที่มหิดลเขาก็ไปประสานให้ผมว่ามีแนวข้อสอบอะไรก็รวมมาถูกไหมฮะเพื่อจะให้ผมได้ทำข้อสอบได้ เสร็จแล้ววันที่ไปที่ผมวันสุดท้ายเนี่ยอันนี้ไฮไลท์เลยนะฮะผมก็ไปพบกับเจ้าที่นะชื่อน้องคัดเลยนะว่าผมเนี่ยสอบไม่ทันนะผมขอเลื่อนสอบนะไอเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูเนี่ยจะมีแนวข้อสอบอยู่นะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะฝากไปกับลูกน้องแล้วกันนะผมก็บอกว่าก็แล้วแต่นะผมก็กลับพอผมกลับใช่ไหมผมกลับผมก็ไม่รู้ละใช่ไหมว่าฝากหรือไม่ฝากผมไม่รู้เรื่องถูกไหมครับแล้วพอต่อมาอีก2 อาทิตย์ผมไปสอบอีกในวิชานี้นะผมก็ตกอีกผมถามว่าผมลอกข้อสอบแล้วผมจะตกได้ไงคือเข้าใจไหมคุณทินถ้าผมได้ข้อสอบมาผมต้องผ่านดิผมก็ตกผมได้48 เต็ม 100นะอาจารย์เนี่ยอาจารย์ที่เป็นอดีตอัยการสูงสุดท่านก็โทรมาหาผมว่าสุรเชษฐ์ทำไม่ได้เลยเหรอผมก็บอกว่าอาจารย์ผมทำไม่ได้จริงเพราะผมไม่ได้อ่านใช่ไหมทีนี้อาจารย์บอกเอานั้นไปทำโฮมเวิร์กมาก็ผมก็ไปทำโฮมเวิร์กมาก็ได้เพิ่ม2 คะแนนก็เป็น50ผ่านก็ผมก็จบแล้วเรื่องนี้มันตั้งแต่ปีไหนปี66ถูกไหมครับแล้วทำไมเพิ่งมาเมื่อดีผมว่าตอนนี้อันนี้1นะฮะ2ถามว่าผมจะไปเอาขโมยข้อสอบได้ยังไงถูกไหมครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นลักขโมยข้อสอบอะไรทั้งสิ้นเลย1นะครับนะแล้วผมสอบตกด้วยถูกไหมครับ3แม้แต่เจ้าที่จะให้ข้อสอบผมจะให้แนวข้อสอบเลยผมยังไม่ได้รับมาเลยอันนี้มันเป็นข้อที่จริงสุดท้ายนะครับพ่อของเจ้าที่คนนี้นะพ่อพ่อเขาเป็นคนใต้พ่อเขาเลยมาเล่าให้ผมฟังว่าพ่อเขาเป็นคนใต้นะครับพ่อเขาเป็นน้องใครเปล่าน้องใครฮะน้องพี่สุภาพขี้กระจายอ้าวแล้วฮะพี่พิธานสุภาพขี้กระจายเป็นไม่ใช่เป็นพ่อตาพี่พิธานขี้กระจายเป็นพ่อตาน้องคนนี้เป็นคนใต้เขาก็ไปหาผมที่สมาคมชาวปากใต้เขาบอกผมไงเปล่าบอกว่าโจ๊กไอ้ลูกสะใภ้ผมเนี่ยมันโกรธคณบดีมากเลยทำไมฮะเพราะคณบดีไปบังคับมันว่าให้ปากคำกับตำรวจโดยไปบังคับมันให้มันไปเรียกมันมาวันเสาร์อาทิตย์แล้วตอนเรียกมันมาเนี่ยไม่ได้บอกมันเลยนะว่าจะมาให้การตำรวจพอมาถึงปุ๊บบังคับเลยไอ้ลูกสะใภ้ผมเนี่ยมันก็บอกว่ามันไม่ยืนยันแล้วสุดท้ายนะลูกสะใภ้ผมบอกว่าตำรวจเนี่ยบังคับเลยว่าให้การยืนยันเลยว่าให้ข้อสอบกับรองโจ๊กไปที่ผมพูดในรายการนะให้ยืนยันเลยว่าให้ข้อสอบรองโจ๊กไปแต่ลูกสะใภ้ผมมันก็ไม่ยันเพราะมันไม่ได้ให้เพราะมันไม่ได้ให้ข้อสอบนะสุดท้ายตำรวจเนี่ยก็ดำเนินคดีอะไรผมไม่ได้เรียกไปสอบก็เรียกผมไปสอบเพราะผมไม่ได้เกี่ยวถูกไหมครับแล้วสุดท้ายพี่พิธานน้องพี่สุภาพขี้กระจายมาบอกว่าโจ๊กไอ้ตำรวจไซเบอร์เนี่ยมันไปคุยกับลูกสะใภ้ผมขอร้องหน่อยช่วยให้ปากคำหน่อยช่วยยืนยันหน่อยว่าให้ข้อสอบกับรองโจ๊กไปไม่งั้นตำรวจตายนะนี่เรื่องจริงนะไปถามได้เลยทีนี้ผมก็บอกว่าพี่จดไว้เลยนะคนไหนที่ไปบังคับลูกพี่แต่ผมไม่เคยเจอน้องกันเลยนะอันนี้พ่อตาเข้ามาเล่าให้ผมฟังเองน้องพี่สุภาพขี้กระจายเนี่ยน้องแท้ๆเลยนะเสร็จแล้วผมก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ดร.นิดเนี่ยมันฟ้องหมดแหละแล้วดร.นิดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนรับข้อสอบมามันจะไปผิดตรงไหนแต่ทำไมมีเส้นทางการเงินผมจะบอกนะทำไมมีเส้นทางการอธิบายให้ฟังเขาไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของไอ้น้องคนนี้ที่เป็นลูกสะใภ้ของพี่สุภาพท่านเชื่อไหมว่าตำรวจเนี่ยเราตรวจสอบกันรู้อยู่แล้วเป็นเส้นทางการเงินอะไรหรือเปล่าเส้นทางการเงินที่
พี่พิธานเนี่ย อ่า โอนเงินให้ลูกตัวเอง เอ้ยไม่ใช่เป็นเส้นทางเงินที่พี่พิธานโอนเงินให้ลูกตัวเอง ไปจ่ายค่าอะไรสักอย่างไม่รู้ เป็นเรื่องของครอบครัวเขาไม่ได้เกี่ยวกับผม ไม่ได้เป็นเส้นทางเงินจากลูกน้องผมไปที่เด็กคนนี้ไม่มี ถ้ามีนะดำเนินคดีผมไปแล้ว แต่ตอนนี้ยืนยันว่าไม่มีดำเนินคดีใช่ไหมฮะไม่มีการดำเนินคดี ไม่มีการดำเนินคดี แต่เพียงแต่ว่าอะไรท่าน ออกข่าวให้มันดังไว้ เพื่ออะไร ให้โจ๊กมันเสียชื่อไง ให้ศาลมองดูว่าผมเนี่ยเป็นคนเลวศาลจะได้พิพากษาคดีผมคดีต่างๆเนี่ยเพราะว่าศาลดูข่าวไงฮะศาลจะได้มองว่าผมเป็นคนชั่ว เอางี้ท่านโจ๊กเคยเล่าเรื่องนี้ที่ไหนไหมฮะ ไม่เคยที่แรกเลย แต่ว่าถามว่าพนักงานสอบสวนนะ วันนี้ผมจะบอกนะ พนักงานสอบสวนคดีเนี้ยติดคุกหมด ติดคุกหมด เพราะอะไรครับ วันนี้มันซวยเพราะนายสั่ง แต่ถามว่านายอยู่บนหอคอยเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนเนี่ยผมถึงบอกว่าวันนี้ความอายุที่ทำมันกับผมมันมากมายมหาศาลเอาผมบอกอย่างนี้นะฮะ แม้แต่ไอตัวลูกสะใภ้ของพี่พิธานเนี่ยนะฮะน้องพี่สุภาพเนี่ยบอกเลยว่าอธิการบดีมาขอร้องมันเลยนะว่าช่วยไปให้การตำรวจหน่อยเดี๋ยวตำรวจเขาจะติดคุกนี่อธิการบดีพูดเอง ผมถามคำเดียวอย่างนี้เดี๋ยวคุณทินฟังนี้ ถามว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนผิดถ้าเด็กผู้หญิงคนนี้มันเอาข้อสอบมาให้ผมคณะบดีต้องดำเนินการกับเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมในนั้นเป็นเจ้าที่ต้องดำเนินการเรื่อง157ไหมวินัย157ไหมแต่ถามว่าคุณดำเนินการหรือยังอ่ะคุณไม่มีการดำเนินการเพราะอะไรก็เด็กมันไม่ได้ให้ข้อสอบมามันไม่ได้ให้ข้อสอบกับใครมาทุกวันนี้เด็กมันยังทำงานอยู่ที่จุฬาอยู่เหมือนเดิมอ่ะแต่ผมไม่รู้จักเขานะแต่ผมรู้จักกับพี่พิธานที่เป็นพ่อตาเขาเนี่ยมันเลวร้ายหรือเปล่าล่ะสำหรับผมอ่ะแล้วถามว่าวันนี้ชื่อผมเสียไปหมดแล้วถูกไหมครับว่าผมลักข้อสอบแต่ถามว่าดำเนินคดีผมได้ไหมไม่มีเรียกผมไปสอบสักเรื่องไหมไม่มีแต่พูดไปทั่วแล้วดูผบ.กิจรัตน์ออกให้สัมภาษณ์ว่าแล้วมีการตั้งกรรมการวินัยผมด้วยนะว่าผมขโมยข้อสอบไปถึงไหนฮะไอ้คณะกรรมการตรวจว่าขโมยข้อสอบเนี่ยก็เงียบสนิทเพราะอะไรฮะเพราะว่าชิปหายแล้วซวยแล้วเฮ้ยจะทำอะไรโจ๊กวะก็มันไม่ได้ผมถามว่าเอาพี่ทินผมถามคำเดียวว่าพี่ทินเนี่ยจะถูกดำเนินการทางวินัยได้ต้องมีการถูกตั้งข้อหาคดีอาญาใช่ไหมแล้วผมไม่ถูกตั้งข้อหาคดีอาญาแล้วคุณมาดำเนินการวินัยผมได้ยังไงเพราะอะไรครับเพราะว่าตั้งกรรมการวินัยผมอันใหม่ใช่ไหมครับเพื่ออะไรเพื่อไอ้อันเก่าเนี่ยผมได้กลับไงจะได้เอาอันใหม่เอาออกอีกรอบนึงเข้าใจยังอ่ะโอ้โหไม่โทษนะฮะท่านโจ๊กอันนี้คือฟังดูแล้วมันเหมือนแบบวางพล็อตหนังยังไงไม่รู้เดี๋ยวให้อาจารย์โต้งได้เรื่องนี้ไม่มีใครเจอแล้วไม่รู้นะผมจะบอกให้ฟังนะเรื่องนี้ไม่มีใครเจอแล้วไม่รู้แต่ที่ผมจะออกมาช็อตนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าศาลปกครองสูงสุดทำกับผมแบบนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่าศาลทั้งหมดนะครับแต่ประธานศาลปกครองสูงสุดประธานแผนกกระทำกับผมแบบนี้อย่างอายุติธรรมเนี่ยผมต้องออกมานะครับโอเคนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอายุติธรรมกับผมทุกเรื่องนะครับอย่างนี้นะคุณผู้ชมที่ชม เอามาฟังแล้วงงแล้วกันแหละอาจจะมีความอาจจะต้องย้อนกลับไปดูแล้วฟังอีกรอบครับแม้แต่ตัวผมเองอาจจะต้องกลับไปดูแล้วก็ฟังอีกรอบแต่ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดทั้งมวลคือผมเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก่อนนะครับถ้ามีการทำผิดจริงมันต้องมีการดำเนินคดีก่อนถูกต้องไหมครับหลักฐานต้องมีถ้าหลักฐานมีอย่างที่เราเคยทำข่าวเรื่องของโทษนะด้วยความเคารพพี่โจ๊กนะเราเคยทำเคสนี้ครับใช่เราเคยทำเคสนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลักฐานมันชัดเจนการดำเนินคดีมันต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะกับคุณโจ๊กเองก็ดีหรือกับดร.นิดหรืออะไรที่เป็นเส้นทางการเงินต่างๆถูกต้องไหมครับถ้าไม่มีการดำเนินคดีมันอนุมานได้ว่าแสดงว่าหลักฐานมันไม่มีพอหลักฐานไม่มีนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาไม่ได้ทำหรือเปล่า หรือทำแล้วจับหาหลักฐานไม่เจอนี่พูดด้วยความเคารพนะทุกคนมันสามารถที่จะคิดต่างๆนานาได้ใช่ไหมอาจารย์โต้งครับคือก็ต้องเรียนนะครับว่าเนื่องจากตอนนี้เราฟังมุมของท่านสุรเชษฐ์กันถูกฮะโดยปกติเวลาศาลจะพิพากษาก็ต้องฟังพยานหลักฐานทุกอย่างถูกไหมครับก็เหมือนกันศาลปกครองเราก็ต้องฟังในมุมท่านเหมือนกันพอดีวันนี้ท่านไม่ได้ส่งตัวแทนมานั่งไงถูกไหมครับในเคสของเรื่องลอกข้อสอบก็เช่นกันคล้ายๆกันแบบคำว่าที่ท่านโจพูดมาเนี่ยผมว่ามีคนที่เอ่ยชื่อมาในประมาณ4-5 ท่านแล้วที่ผมจับใจความได้อีกประเด็นหนึ่งคือเป็นเรื่องของเส้นเงินเช่นหมายความว่า
ก็ต้องมีไปดูบุคคลที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยมีการให้ข้อมูลว่าอย่างไร และสอดรับกันหรือไม่ก็จะสอดคล้องแล้วมาเชื่อมมันกับที่ท่านพูดมานะครับ ตอนเนี้ยน้องโบโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยพยายามบอกว่าพี่ทินสรุปอีกรอบหนึง ที่ท่านสุรเชษฐ์พูดให้แบบเข้าใจคนดูเม้นเข้ามาเยอะนะให้งงเฮ้ยตกลงมันคืออะไรยังไง เอางี้ถ้าย้อนเวลาสั้นๆนิดเดียวนะฮะที่กลับไปณช่วงนั้นน่ะคือมีการกล่าวหาว่า ใช่ ข้อสอบ ผมรักข้อสอบ ถูกเอาออกมาข้างนอก ใช่ เพื่อที่จะไปทำก่อน ทำก่อนครับ และก็พอเสร็จปุ๊บมีการส่งกลับเข้ามาให้ ถูก ให้รองโจ๊กนะตอนนั้น ให้ผม นะฮะ ลอก ไปนั่งอยู่นั้นนะแล้วลอก ครับ ลอกข้อสอบ ครับ ถูกต้องไหมนั่นคือข้อกล่าวหา ครับ แต่ประเด็นแรกที่ผมจะเอาสรุปค่อยๆทีละประเด็นนะคุณชุมพลจะได้ไม่งงนะท่านโจ๊กบอกว่าไอ้ข้อสอบเนี่ยผมทำได้ 48 คะแนนนั่นหมายความว่าผมตก ตกครับ คำถามมาเกิดขึ้นว่าถ้ามีการเอาลอกข้อสอบจริง ๆทำไมผมถึงตก แล้วผมจะโง่ยังไงลอกข้อสอบ ลอกข้อสอบขนาดลอกข้อสอบแล้วลอกแล้วยังตก หมายว่าท่านโจ๊กท่านก่อนหน้านั้นหรือว่าไงครับที่คะแนนโทษนะ ก็ครั้งนี้ไง ไม่ ครั้งนี้ ครั้งนี้เลย ครั้งนี้เลย มันก็เป็นคำถามได้ ก็ เอา เป็ แล้ว น ถ้า คำ เกิด ถาม ลอกแล้วทำไมยังตก ลอกแล้วทำไมยังตก ครับครับ 100 คะแนนเต็ม100ได้ 48 48ใช่ คือมันต้อง 50 ขึ้นใช่ไหม ใช่ ตก อาจเป็นไปได้ว่าท่านลอกแล้วไม่ดูเลย เราไม่ดู ก็คือเลยตกไปเลย ก็ เป็น มันก็ ปกติ มันคิดอย่างนั้นได้ไงลอกไม่ดูแต่ประเด็น ลอกไม่ดู คือถ้าจะให้ไหนๆมาแล้วมันก็ลอกให้ผ่านดีกว่า ถูก มันจะลอกให้ตกทำไมข้อที่หนึ่งพอตกเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ท่านอธิการบดีหรืออะไรสักอย่าง ใช่ เรา โทร บอก มา เฮ้ยสุรเชษฐ์ทำไมอย่างนี้วะทำไมตกวะ ก็ผมทำไม่ได้จริงๆเพราะผมไม่ได้อ่านเลย ใช่ เพราะงานเยอะเป็นรองผบตรด้วยผู้ ถูกครับ ผู้ ผู้ช่วย ผบตร ผบตร ตอนนั้นน่ะงานมันก็เยอะใช่ไหมเอางี้แล้วกันนั่นก็ทำโฮมเวิร์ก เวิร์ก คือให้เหมือนเป็นทำการบ้านอะไรเงี้ย ใช่ เพื่อที่จะให้อีก 2 คะแนนกับ ได้ การ จบ ทำโฮมเวิร์กเพื่อจะได้จบไปเพราะจริงๆก็คือปริญญาตรีอ่ะนึกออก ใช่ปริญญาตรี ก็ให้ มันยังไม่ได้มีอะไรมาก ก็จบไปนั่นคือเรื่องนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ ส่วนเรื่องของการขโมยข้อสอบหรือไม่ขโมยข้อสอบเนี่ยเขาบอกว่าวันที่ไปสอบคือตัวเองก็ไม่ได้ไป ผมวันอย่างนี้วันที่เขาสอบกันในวันแรกเนี่ย อ่า นะผมไปแต่ผมไปไม่ทัน ไปไม่ทัน ใช่ไหมครับ ผมไปแต่เขาบอกให้ผมไปรายงานตัว อ่า ตอนผมก็ไปถึง2 ทุ่ม อ่า ผมก็บอกน้องคัทเนี่ยที่เป็นลูกเขย อ่า เป็นลูกสะใภ้ของพี่พิธาเนี่ยแหละ อ่า ว่าหนูขอเลื่อน พี่มาไม่ทัน พี่ขอเลื่อนไปสอบอีก 2-3 อาทิตย์อะไรก็จำวันไม่ได้นะครับนะน้องก็บอกว่าพี่เดี๋ยวพี่ทำไม่ก็ได้เดี๋ยวหนูจะมีแนวข้อสอบเก่าๆให้นะ อะไรเงี้ยนะผมก็ฟังมาอย่างนี้ แต่ผมก็ออกมาเลย เพราะว่าผมก็จะรีบขึ้นฮอไปพัทยา อ่า ไปราชการนะครับ เพราะมันมีบันทึกเดินทางไปราชการอยู่มาลงระบบไว้นะก็ไปราชการ ผมก็กลับมาถึงประมาณสักเที่ยงคืนกว่ากลับบ้านกันตี 1แล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะแล้วถัดมาประมาณนั้นก็ประมาณสัก3 อาทิตย์ ผมก็ไปสอบใหม่ ไปสอบใหม่ พอสอบใหม่ ผมก็สอบตก ก็สอบตก 48 คะแนน 48 คะแนนด้วยเหตุนี้ก็ไม่มีอะไรผมก็สอบตกเขาก็ให้ผมไปทำโฮมเวิร์ก ผมก็ได้มา2 คะแนน แล้วก็ ก็ผ่านผมก็จบก็รับไม่ทำปริญญาบัตรแต่ผมรับไม่ทำปริญญาบัตรเนี่ยหลังเพื่อนนะฮะ อ่าฮะ เพื่อนรับหมดแล้ว อ่า แต่ผมรับตอนท้าย อ่า เพราะว่าผม โอเค ดรอปไว้ แต่ครั้นี้ข้อกล่าวหามันเกิดขึ้นว่าดรนิดเป็นคนที่เอา คนที่เอาข้อสอบไป มา ใช่ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องครับ ดรนิดเป็นคนเอาข้อสอบออกมา ครับ ให้ ครับ ถูกต้องไหมค อ่า รับแต่ ทีนี้ ดรนิดได้เอาข้อสอบออกมาหรือเปล่า ทีนี้อย่างนี้ผมอธิบายให้ฟัง เขาบอกข้อสอบหายอ่ะ ใช่ครับคืออย่างนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปสอบปากคำเพราะฉะนั้นคนจะรู้ว่าใครเอาข้อสอบไปเนี่ยคือคนชื่อคนคุมข้อสอบชื่อเนี่ยชื่ออะไรชื่อนัดชื่ออะไรคัดอะไรนะ ชื่อคัดเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ยืนยัน อืม ว่าใครเอาข้อสอบไปคัดเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่รู้ข้อสอบหายไปไหน อืม นะแต่ดรนิดเนี่ยเป็นคนที่มา คุม มายืนอยู่ที่โต๊ะ อ๋อโอเค นะแต่ไม่รู้ว่าข้อสอบนั้นดรนิดเอาไปหรือเปล่า ทีนี้เชื่อไหมครับว่าเด็กนางสาวคัดให้การแค่นี้นะ พนักงานสอบสวนไปสรุปเลย ว่า นี่ดูดีๆนะครับ คือการสรุปเองของพนักงานสอบสวนคิดเอง พนักงานสอบสวนสรุปว่าจากคำให้การของคัดที่บอกว่าดรนิดมายืนอยู่ที่โต๊ะ แล้วข้อสอบหายไป จึงเชื่อว่าพนักงานสอบสวนเชื่อเองนะฮะ จึงเชื่อว่า จึงเชื่อว่า ดรนิด ดรนิดขโมยข้อสอบไป โอเค ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ดรนิดฟ้องพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็เลยต้องย้อนกลับไปหานางสาวคัด เพื่อที่จะให้เขามายืนยันว่า ยืนยัน อ่า คัดยืนยันหน่อย อ่า
นางสาวคัดบอกว่าหนูไม่ยืนยัน เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าใครเอาไป แต่ว่าแต่ว่าเนี่ยไอ้ข้อสอบมันอยู่บนโต๊ะแล้วเอาก็ถามต่อว่าเป็นข้อสอบอะไรไอ้นี่ก็บอกว่าถ้าที่ผมฟังอันนี้ผมไม่ได้ไปคุยกับเขาผมฟังจากดร.นิดเพราะฉะนั้นเป็นคนไปให้ปากคำนางสาวคัดก็บอกว่าจำไม่ได้ว่าข้อสอบอะไร แล้วข้อสอบหายจริงหรือเปล่า ก็ข้อสอบผมไม่รู้ว่าข้อสอบมันหายหรือไม่หาย ผมไม่รู้ไงถูกไหมคืออย่างนี้ไม่รู้ว่าเป็นข้อสอบเก่าหรือข้อสอบที่ใช้ปัจจุบัน ถูกไหมถูกไหม โอเค ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยก็มีการสอบปากคำกันใช่ไหมฮะว่าคัดเนี่ยจะยืนยันหรือเปล่าว่าดร.นิดเป็นคนเอาข้อสอบไปถูกไหมครับนางสาวคัดก็บอกว่าก็ไปยืนยัน โอเค แล้วไม่รู้ว่าข้อสอบเนี่ยมันหายไปไหนถูกไหมครับทีนี้ถามว่าประเด็นหลักคือผมได้ข้อสอบหรือเปล่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการได้ข้อสอบนะแล้วถามดร.นิดก็ไม่ได้ข้อสอบมาโดยก็ต้องเอาข้อจริงว่าข้อที่จริงคือนิดไม่ได้ข้อสอบมาแล้วถามว่าน้องคนนี้เอาข้อสอบไปไว้ไหนโอเค ไปวางไว้ตรงไหนนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยข้อสอบหายไปหรือเปล่าเมนหลักอยู่นั้นนะข้อสอบมันหายหรือเปล่าเก็ตละเข้าใจไหมครับตอนนั้นคือออกมาข่าวบอกข้อสอบหายแต่ประเด็นท่านโจ๊กกำลังจะบอกว่าตกลงข้อสอบหายจริงหรือเป ข้อ ล่า สอบหายจริงหรือเปล่าถูกไหมครับหรือไม่จริงแต่ท่านโจ๊กกำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือโดนแกล้งโดนวางยาผมเอางี้อย่างนี้ป่ะถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับผมโดนแจ้งข้อหาไปนานแล้วโอเคผมโดนดำเนินคดีไปนานแล้ว ไม่ยืนยันเพราะว่าผมเป็นคนไม่มีเส้นไงโอเคคุณผู้ชมแต่ผมไม่ยืนยันในสิ่งที่ท่านสุรเชษฐ์พูดนะผมไม่ยืนยันแต่รับฟังนะแต่ว่าโอเคก็พยายามที่จะปฏิปต่อเรื่องราวแต่ว่าตอนนั้นผมจำได้คือเขาบอกข้อสอบหายตอนนี้ท่านโจ๊กกำลังจะบอกว่าไอ้ข้อสอบอะไม่มีใครยืนยันว่ามันหายจริงหรือไม่จริงนะเพราะว่าคนที่มีส่วนในการรับผิดชอบก็ไม่ยืนยันว่าดร.นิดเป็นคนเอาไปตอนแรกข่าวออกมาว่าดร.นิดเป็นคนเอาไปถามต่อถ้านางสาวคัดเป็นคนเอาข้อสอบให้ดร.นิดมหาวิทยาลัยจะต้องดำเนินการทางวินัยถ้าเขาเป็นเจ้าที่รัฐต้องดำเนินการเรื่อง157นะแต่ไม่ได้ดำเนินการเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะหรือว่าไปพี่โดยมิชอบรู้เห็นเป็นใจหรือรับประโยชน์เข้าใจไหมครับโอเคทีนี้ถามว่าวันนี้ถ้าที่ผมทราบจากพ่อตาเขาก็ไม่ได้มีการดำเนินการทางวินัย157อะไรกับลูกสะใภ้เขาอันนี้ก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าล่ะคุณผู้ชมครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อเมษาที่ผ่านมาช่วงที่เป็นข่าวมีรายงานข่าวว่าตำรวจพบการโอนเงินจากบัญชีม้าที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ไปยังบัญชีของดร.นิดหลายครั้งเบื้องต้นรายงานระบุว่าได้รับการโอนเงินจากบัญชีม้าจำนวน5 ครั้งจำนวนกว่า 400,000 บาทจากการขยายผลเมื่อวันที่23 เมษายนพบว่ามีการรับเงินจากบัญชีมาเว็บพนันอีกกว่า 500,000 บาทรวมแล้วมีการรับเงิน11 ครั้งรวมกับ 900,000 บาทอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เป็นข่าวออกมานะครับก่อนที่จะไปที่อาจารย์โต้งนะครับคือตอนนั้นอะไซเบอร์เขาเน้นเรื่องของเส้นทางการเงินใช่เส้นทางการเงินเรื่องนี้มีข้อเท็จจริงยังไงครับนี่ผมอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปอาจารย์โต้งในเรื่องนี้เนี่ยเส้นเงินทั้งหมดเนี่ยดร.นิดก็ไปชี้แจงแล้วนะไอ้คนโอนเงินก็ไปชี้แจงแล้วเงินทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องเว็บพนันไม่ใช่บัญชีม้าไม่ใช่อย่างนี้นะครับไม่ใช่บัญชีม้านะคืออย่างนี้เงินทั้งหมดไม่ใช่จากเว็บพนันทีนี้นะครับถ้าไม่ใช่จากเว็บพนันก็ไม่ใช่เป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำผิด1นะครับนะ2นะครับวันนี้ที่ไซเบอร์พยายามจะออกข่าวเนี่ยเพื่อจะออกข่าวว่าผมเนี่ยเอาเงินจากเว็บพนันไปจ่ายตรงนี้ทีนี้ถามว่าไอ้การจ่ายตรงนี้จ่ายเพื่อค่าอะไรผมย้อนให้ฟังก็ได้คือไอ้เงินที่จ่ายตรงนี้มันไม่ได้ตรงกับเวลาที่ผมเรียนตรงนี้นะครับมันเป็นเวลาที่ผมเรียนปริญญาเอกอยู่มหิดลมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเอาเหรอฮะมันคนละคือผมคนละช่วงเวลาผมเรียนปริญญาเอกที่มหิดลนิดเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าห้องเขาเรียนห้องเดียวผมถูกไหมฮะเวลาผมจะจ่ายค่าเทอมก็โอนมาให้เขาจ่ายเนี่ยก็มีแค่นี้เพราะนั้นมันก็ตรวจสอบกันได้ว่าเงินเนี่ยว่าเขารับแล้วเขาก็ไปจ่ายค่าเทอมมีใบเสร็จเรียบร้อยถูกไหมครับมันคนละช่วงเวลาแต่ถ้าไปฟังดูนะครับ
การออกข่าวของไซเบอร์เนี่ยออกข่าวให้มันเหมือนกับว่าผมเนี่ยเอาเงินจากเว็บพนันแล้วไปจ่ายตรงนี้เอาผมถามคำเดียวนะถ้าผมเป็นคนเอาเงินจากเว็บพนันไปจากนี้ทำไมไม่แจ้งข้อหาผม โอเค อันนี้คือหนึ่งคำถามนะ ถูกไหมครับ ว่าทำไมโอเคนี่ตั้งเป็นคำถาม ถูกครับ แต่ที่ท่านโจ๊กบอกว่ามีการโอนเงินให้ดร.นิดเหรอฮะ ไม่ผมเนี่ยให้ลูกน้องโอนให้ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่400,000นะฮะคือมันไม่ได้มากขนาดนั้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นค่าเทอมที่เรียนมหิดลคือนึกออกไหมครับ มีลูกน้องโอนให้ ผมให้ไอ้รองผู้กำกับคริสเนี่ยโอนให้แต่เป็นเงินของผมเองนึกออกไหมครับ โอเค ผมก็ให้รองคริสโอนให้ คือเหมือนคุณทีให้ลูกน้องโอนเงินเนี่ย อ่า นะส่วนลูกน้องจะไปใช้วิธีการโอนจะวิ่งเอาไปให้หรือโอนให้เนี่ยเป็นเรื่องของลูกน้องถูกไหมครับ อ่าฮะ แต่ว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เว็บพนันเพราะว่าเงินมันมีที่มาคือจากผมไม่เจ้าของเงิน ก็ผมยกตัวอย่าง เหมือนที่ปปชมีมติยุติเรื่องผม10-0เนี่ยบอกว่าผมเนี่ย อืม โอนเงินโดยให้ลูกน้องโอนเงินเว็บพนันโดยใช้บัญชีม้า อืม ถูกไหมครับ อืม คืออย่างนี้ผมอธิบายว่าผมเนี่ยนะให้ลูกน้องไปโอนเงิน มันเป็นเงินของผมเป็นเงินบริสุทธิ์ อืม ส่วนลูกน้องจะไปใช้วิธีการไหนโอน เป็นเรื่องของลูกน้อง อืม ลูกน้องจะไปใช้สมมติว่าคุณทินได้เงินจากผม คุณทินไปบอกว่าเดี๋ยวนายกช่วยโอนเงินให้หน่อย อืม เอาเงินไปโอนให้หน่อยผมไม่ว่าง อืม แต่ว่าสำคัญคือผมเป็นนายถูกไหมครับ เมื่อเงินมันเข้าครบ อืม มันจบ ผมไม่มีที่ผมต้องไปถามถูกไหมครับเพราะเงินมันเป็นเงินของผมของเมียผมคือคุณทิงเข้าใจไหมเพราะนั้นวันนี้มันถึงบอกว่า โอเค ไอ้บัญชีม้ามันถึงเกิดเยอะไงที่เห็นไหมยึดอายัดบัญชีม้าชาวบ้านเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณไม่ได้แยกว่าอันไหนม้าอันไหนไม่ม้า โอเค คืออย่างนี้ผมถามว่าตีความว่าบัญชีม้าคืออะไร บัญชีม้าคือบัญชีที่โอนเงินที่กระทำความผิด แต่วันนี้เห็นไหมครับ ถ้าคุณจะแกล้งใครเนี่ยคุณก็บอกว่าบัญชีม้าคุณก็ไปอายัดเขาทั่วหมดถูกไหมครับถ้าคุณจะตั้งธงใครว่าเฮ้ย พอเห็น คุณจะดำเนินคดีเขาเฮ้ยไอ้นี่ใช้บัญชีม้า โอเค แต่ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนไหม โอเค เขาเดือดร้อนเพราะเขาไม่ได้เป็นบัญชีม้าถูกไหมครับ โอเคพอเห็นภาพแล้วนะครับ อย่างนี้ฮะอาจารย์โต้งไม่แน่ใจว่า พอมาตัวนี้อาจารย์โต้งจะวิเคราะห์ในมิติ มุมไหนยังไงได้บ้างนะครับ แต่มันก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมหรือเปล่า ถ้าผมตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะครับว่าถ้าสมมุติเกิดมีหลักฐานเพียงพอต้องจับต้องออกหมาย คือเนื่องจากผมไม่ ทราบข้อเท็จจริง ใช่เราไม่รู้ข้อเท็จจริง นะครับว่ามีใคร แต่สืบไม่ง่าย เกี่วข้อ สืบไม่ยากหรอกครับ ถ้าจะเอาจริงๆมันสืบได้อยู่แล้วในสิ่ง ครับ ที่ท่านโจ้ ที่มีประเด็นข่าวเรื่องออกมาก่อนนี้ที่พี่ตุลพูดถึงเรื่องของเส้นเงินนั่นหมายความว่าถ้ามีเส้นเงินเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะเพราะว่าท่านโจท่านก็จับมาหลายคดีเกี่ยวกับเส้นเงินเนี่ยนะครับโดยเฉพาะถ้ามีวิ่งไปบัญชีใครเนี่ย ใช่ คนนั้นต้องอธิบายได้ เช่น ใช่ ที่พี่ตินพูดถึงดร.นิดเนี่ยถ้ามีเข้าบัญชีของท่านนี้ท่านก็ต้องอธิบายมาว่าเงินอะไรเข้าบัญชีคุณ ถูก โดยเฉพาะวิ่งไปหลักเป็นแสนเนี่ยอยู่ดีไม่มีการโอนบัญชี ใช่ เจตนาเข้ากันอย่างนี้ถูกไหมครับก็ต้องอธิบายได้ว่าคนเนี้ยเป็นค่าอะไรถึงมาที่บัญชีคุณ แล้วก็ไปสอบคนนั้นต่อว่าคุณทำธุรกิจอะไรแล้วเป็นค่ากันนี้จริงไหมโดยเฉพาะถ้ามีการโอนมาหลายครั้งเนี่ยจากหลายคนหลายบัญชีด้วยเนี่ยก็จะพบความผิดปกติอยู่บ้าง ถ้าไม่เป็นไปตามที่ท่านรองโจ๊กท่านบอกมานะครับขออนุญาตพูดแบบกว้างๆเพราะว่าผมไม่ทราบรายละเอียดในคดีทั้งหมด แน่นอนเราก็ไม่ได้ยืนยันนะฮะแต่ว่าคือถาม ใช่ เพราะว่าคุณผู้ชมก็ถามเข้ามาแล้วเป็น ครั อี บ กหนึ่งสิ่งที่เราค้างคา ครับ ใจกันมาอยู่นานแสนนานนะฮะสุดท้ายท่านโจครับขออนุญาตนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะถามต่อว่าสุดท้ายนี่คือออกมาครั้งนี้เนี่ยคือต้องการเล่นการเมืองใช่หรือไม่ อันนี้แต่ก่อนจะไปถึงนั้นขออนุญาตมอบให้นะครับ ครับ อาจารย์โต้งครับขอบคุณนะครับ ครับผมมากครับผมมากครับ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือนะฮะสินค้าดีครับ วันนี้คุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนี่ของดีนะครับอมเสร็จปั๊บวันนี้ท่านโจ๊กเจอคำถามผมหลายประเด็นนะฮะอาจจะต้องวิงเวียนศีรษะขออนุญาตนะ ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ นี่นะครับยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 ครับจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจ
จากอ้วยอันโอสถนะฮะเผื่อท่านโจ๊กดมไปแล้วจะมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับนี่ต่อเลยนะครับ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ฮะ เอาแบต ของ เตอรี่ ดี ครั ฮะ บ นี่ ครับ นะครับเนี่ยคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับ ขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่ Amaron นะค ครั รับบ ทนทานไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษานะครับมีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภทนะครับ Amaron lasts long really long แบตเตอรี่ Amaron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับอันนี้ของดีนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ Amaron ฮะของดีครับสินค้านำเข้ารอคุณนำออกนะฮะคุณผู้ชมครับ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพเลยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ 6 ลิตรนะครับระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้ออาชีพนะครับ Seagull Electric นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์จริงๆนี่นะฮะอยากให้ทุกท่านได้ลองดูนะครับแล้วต่อกันเลยฮะนิดนึงฮะยังมีอีกนะฮะท่านรองโจ๊กนี่ โอ้เยอะแยะเลยครับ อันนี้นะฮะของดีครับซักผ้ากันหน่อยฮะซักผ้ากันหน่อยนะอาจารย์ ครับ บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้นะครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express และแบรนด์ Happy Price ของ Big C นะครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเอง ติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับนี่ของดีนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วยหน้าจอตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับนี่วันนี้เราพบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen จอเสริมสุดล้ำนะครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้มากถึง 4 จอในเวลาเดียวกันด้วยนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD เลย แล้วเชื่อมต่อง่ายๆเลยนะครับเพียงเสียบสาย USB Type C นี่แหละครับก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกดีจริงๆฮะถ้าคุณสนใจนะครับเข้าไปที่ Facebook Tero Digitalอย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อใส่โค้ดนี้ด้วยนะครับ Let's Play AI นี่แบบนี้เลยง่ายดีเดียวพกพาได้ง่ายนะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับอันนี้ของดีนะครับ Try Screen นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกันนะฮะคุณผู้ชมครับ Line Open Chat ฮะตอนนี้เรามี Line Open Chat นะครับชื่อว่าบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแต่อบอุ่นสำหรับแฟนๆรายการนะที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนและสนุกไปกับคอนเทนต์ Exclusive ก่อนใครนะครับสแกน QR Code หน้าจอตรงนี้นะฮะมาเป็นเพื่อนกันเลยนี่มาเป็นแฟนดอมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันนะครับทำให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งนิดเดียวสั้นๆอย่าเพิ่งเบื่อผมไปที่ Shopee ครับพิมพ์คำว่า SN24 ตอนนี้นะ SN24 SN24 Hybrid Sunscreen ครับนี่คือครีมกันแดดที่ผมใช้ทุกวันนะครับ SPF 50 บวก PA 4 บวกครับครีมกันแดดมือโปรกันเหงื่อกันเหนอะนะฮะสูตรแพทย์ผิวหนังจริงๆฮะแพทย์ผิวหนังเขาเป็นคนพัฒนาสูตรให้ผมนะฮะตัวนี้นะครับปกป้องพร้อมบำรุงเนื่องจากว่ามีสารสกัดบำรุงด้วยนะฮะสารสกัดบำรุงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมันจะมีทั้งอะควาไทด์นะปกติใส่ในเซรั่มแต่ผมใส่ในครีมกันแดดนะครับวิตามิน C วิตามิน B3 นะไฮยา 8D ซุปเปอร์ฟู้ดอยู่ในนี้หมดนะครับปกป้องพร้อมบำรุงเนื้อครีมบางเบาประมาณนาทีกว่าๆก็ซึมนะฮะเป็นสิ่งที่ผมใช้ทุกวันและใช้อย่างเดียวนะฮะก่อนออกจากบ้านแล้วระหว่างวันถ้าสมมติรู้สึกว่าเจอแดดเยอะแล้วก็ทาซ้ำได้ที่สำคัญผู้หญิงแต่งหน้าแล้วนะท่านลองดูหน้าโบนี่ อ๋อครับ เขาแต่งหน้าเสร็จปุ๊บทาทับได้เลยหน้าไม่หยาลองดูฮะเปิดใจดูไปที่ร้าน Vibe and Chic ที่ Shopee นะครับหรือช็อปหน้าจอตอนนี้เลยนะถ้าใครดู YouTube อยู่เนี่ยช้อปปิ้งสามารถเลือกแล้วกดไปเลยนะกดลิงก์ไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับจิวน้องตัดต่อลองให้ใช้เหรอจริงป่ะน้องตัดต่อนี่ไม่ได้อวยกันเองใช่ไหมน้องตัดต่อชื่อจิวตัดต่อรายการใช่ไหมของ Tero Digital เนี่ยโบไปลองให้เขาใช้ติดใจเลยใช่ไหมจิวนี่คือผู้ชายนะเห็นป่ะเยี่ยมลองเปิดใจดูนะฮะลองเปิดใจดูนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมทักเข้ามาหลากหลายเหลือเกินนะฮะอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะท่านสุรเชษฐ์ครับพอดีก่อนหน้านี้มันมีแชทอันหนึ่งอันนี้มันน่ากังวลนะครับมันจะไปหักล้างสิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมต้องถาม ได้ครับ เพราะมีคนถามกลับมาเพราะเราเคยทำประเด็นนี้เอาแชทขึ้นมาได้ไหมมาครับแชทไลน์พันตำรวจตรี versus พันตำรวจโทนายแค่มานั่งแป๊บหนึ่งแล้วส่งข้อสอบครับพันตำรวจตรีบอกแล้วก็หัวเราะฮ่าพันตำรวจตรีบอกว่าพวกผมจะเขียนไว้ให้หมดครับคือมีต่อไหมอีกอันหนึ่งสั้นๆนิดเดียวอีกหน้าหนึ่งด็อกเตอร์หญิงคนหนึ่งไม่รู้ใครแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ค่ะให้ใครวิ่งเอามาให้หนูด่วนหน่อยนะคะใส่ซองอะไรเนี่ยหุ้มมาอีกซองแล้วฝากไว้ที่ตู้รปภให้หน่อยค่ะเดี๋ยวจุดๆไอ้เนี่ยชื่ออะไรนะ
เดินไปเอาค่ะ อาจจะมีคนเดินไปเอา แล้วก็บอกพี่นิดคะมีเรื่องด่วนมากค่ะหนูแต่เอามาใกล้ๆนิดนึงสายตาผมไม่ค่อยดีคุณพี่นิดคะมีเรื่องด่วนมากค่ะหนูขอข้อสอบขึ้นก่อนนะคะ พอดีช่วงเช้าหนูนำข้อสอบที่นิสิตมาสอบเสร็จแล้วส่งให้กองกลางสอบ วันนี้บ่ายคณบดีขอเช็คข้อสอบที่เหลือ และให้รายงานในที่ประชุมบ่ายนี้ค่ะ เนื่องจากเป็นซองของใครของมัน จะต้องนำมารวบรวมให้หนูให้หัวหน้าดูค่ะ แล้วก็มีการโทรเข้ามา อันนี้เขาอ้างว่าเป็นแชทไลน์ของดร.หญิงก๊อปปี้ข้อความจากบุคคลชื่อคอควายส่งให้พันตำรวจโท อันนี้เป็นอินโฟกราฟิกเมื่อ 25 เมษายนที่ผ่านมานะครับเราทำอินโฟกราฟิกตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับกรณีของท่านสุรเชษฐ์หรือเปล่า เกี่ยว เกี่ยวเหรอฮะ คือ เกี่ยวเหรอ เกี่ยวครับอย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ฮะ คืออย่างนี้แชทไลน์อันนี้นะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ครับ ผมอย่างนี้ผมถามดร.นิดนะครับกับลูกน้องผมแล้วก็ดร.นิดลูกน้องผมเนี่ยก็ไปให้ปากคำที่กองบัญชาการไซเบอร์นะครับนะทีนี้ผมต้องเรียนว่าผมถามว่าทำไมมาถึงไปแชทไลน์คุยลูกน้องผมอย่างนี้ ทั้งที่เวลาผมเข้าสอบเนี่ยผมไม่เคยได้รับไอ้ข้อสอบแบบพวกนี้แต่ถามว่าผมมีคนติวให้เรื่องติวมันเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเราก็มีเพื่อนฝูงที่เรียนในรุ่นเนี่ยน้องๆส่วนใหญ่เขาก็ติวให้ผม ครับ นะก็เอาแนวข้อสอบเก่ามา มันก็ธรรมชาติอ่ะก็เอาข้อสอบเก่ามาอะไรมา มันจะตรงไม่ตรงก็อีกเรื่องหนึ่ง ครับ ถูกไหมครับแต่มันเป็นข้อสอบเก่าคือที่น้องๆเอามาติวให้ผมว่าพี่อันนี้มันน่าจะออกนะเนี่ยนี้น่าจะออกนะ มันก็เป็นธรรมดา มันเป็นธรรมชาติ อ่ะ แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับผมก็จะให้นิดเนี่ยประสานกับน้องๆเหล่านี้ อ่าฮะ ที่เป็นคนที่เรียนอยู่ก่อนหน้าผม ครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นนิดเนี่ยเขาจะพอผมไปถึงที่จุฬาปุ๊บนิดก็จะบอกพี่โจ๊กอันนี้น่าจะออกอันนี้ไม่น่าจะออกนะแต่ว่าเรื่องเขาไปคุยแชทไลน์ลูกน้องผมเนี่ยอันนี้ผมต้องเรียนตรงว่าผมไม่รู้นะครับว่าเขาคุยกันอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมนิดเขาช่วยผมก็คือช่วยประสานน้องๆเหล่านี้ที่อยู่ที่เรียนที่จุฬาเนี่ยนะครับซึ่งเรียนห้องเดียวกับผมแต่เขาจบไปก่อนเขาก็มาช่วยผมเรื่องข้อสอบบ้างอะไรบ้างเรื่องไม่ใช่ข้อสอบที่เป็นข้อสอบที่ไปขโมยออกมานะเป็นแนวข้อสอบเก่า คือผมต้องเรียกว่าใครก็ตามเนี่ยมันก็มีแนวข้อสอบเก่าทั้งนั้นแหละนะครับนะมันก็ต้องมีโผมีอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าหลักสูตรนี้มันไม่ได้ซีเรียสถึงขนาดที่จะเอาไปเอาตายนะครับนะเพราะเราก็ไปสมัครเรียนเพราะเราต้องการที่จะทบทวนความรู้ โอเค นะครับนะแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนิดกับลูกน้องผมก็ไปชี้แจงที่ไซเบอร์ ก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรที่เป็นเรื่องการลักข้อสอบ โอเค นะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่เรื่องการลักข้อสอบ ก็จบ มันก็ไม่ใช่ความผิด แล้วไม่มีข้อสอบไหนที่นิดเขาลักมาอันนี้สำคัญนะครับ เคลียร์ ไม่มีข้อสอบไหนที่นิดเขาลักมา ฮะ ทีนี้ผมต้องเรียนตอบถามประเด็นนี้พอดีเลย คืออย่างนี้นิดเขาพูดเลยว่าขณะที่เขาให้ปากคำอยู่ที่ไซเบอร์เนี่ย ฮะ นะพนักงานสอบสวนเนี่ยยศผู้กำกับ ฮะ บอกนิดอย่างเดียวเลยว่าให้ยันเลยว่าเอาข้อสอบเนี่ยมาให้ผม ครับ ให้ยืนยันเลย ให้ยันเลยว่าผมนี่เอาข้อสอบไป คือไปบอกนิดว่าให้นิดเนี่ยยืนยันเลยว่า เอาข้อสอบจากคัดแล้วเอามาให้ผม นิดก็บอกว่าเขายืนยันไม่ได้ เขาก็ร้องไห้ เขาร้องไห้จนกระทั่งสุดท้ายเขาก็เลยไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้องว่าเขาถูกพนักงานสอบสวนข่มขู่ โอเค พอเขาไปแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้องว่าเขาถูกพนักงานสอบสวนข่มขู่พนักงานสอบสวนรุ่งขึ้นพนักงานสอบสวนก็เรียกเขาไปพบอีก แล้วก็บังคับเขาขึ้นรถพนักงานสอบสวนเลยนะ แล้วให้เข้ามาที่สน.ทุ่งสองห้อง แล้วบังคับเขาว่าคุณต้องถอนแจ้งความผมดร.นิดเขาไม่ถอน เขาก็เลยมาฟ้องอาญาต่อ ตอนนี้เขาฟ้องอาญา ฟ้องอาญาที่ศาลอาญารัชดา ว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยข่มขู่บังคับเขาให้การนะพออันนี้จบดร.นิดก็มาใหม่ ก็ไปบังคับนางสาวคัด ครับ ซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของ ที่เรา พี่พิธาน ที่คุณโจเล่าให้ฟัง ไปขอร้องเชิงบังคับว่า ครับ ช่วยให้การหน่อย ยืนยันว่าเอาข้อสอบนี่มาให้ผม โอเค คัดเขาก็บอกว่า เขาไม่เคยเอาข้อสอบมาให้ผมถูกไหมฮะก็เรื่องจริงก็เขาไม่เคยเอาข้อสอบมาให้ผม ถ้าเขาเอาข้อสอบมาให้ผมเนี่ยผมต้องสอบผ่านดิ โอเค ถูกไหมครับเนี่ยแต่ทีถามว่าแชทไลน์ที่เด็กเขาคุยกันเนี่ยเมื่อกี้ที่ขึ้นอีกทีก็ได้
เอาแชทไลน์เหล่านี้ไปตีความว่าผมลักข้อสอบ ผมถามคำเดียวว่าแชทไลน์เด็กคุยกันเนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไร ผมจะรู้ได้ไง แน่นอนเขาคุยเรื่องข้อสอบไปมันเป็นข้อสอบอะไร มันเป็นแนวข้อสอบเก่าหรือเปล่าถูกไหมครับมันเป็นแนวข้อสอบเก่าหรือเปล่าเด็กมันเรียกว่าข้อสอบ แต่เท่าที่ผมรู้นี่ก็บอกว่ามันไม่มีข้อสอบมันเป็นแนวข้อสอบเก่าที่เขาจะเอามาติวให้ผมนะครับแต่ว่าถามว่าวันนี้คุณทินผมเป็นคนไม่มีเส้นนะผมลบกับใครคนเอาผมออกคือผบตรคนปัจจุบันนะถามว่าถ้าผมผิดสักกิ๊กเดียวนะแจ้งข้อหาผมแน่นอนโอเคนะครับเอาแค่นี้แล้วกันนะอาจารย์โต้งผมว่าการทำทุกอย่างนะหลักฐานมันจะนำไปสู่การดำเนินคดีได้ถูกต้องไหมหลักฐานสำคัญที่สุดใช่ครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานทางไลน์ที่มีการสนทนาเนี่ยใช่ครับซึ่งจริงๆแล้วศาลรับฟังก็แน่นอนก็ต้องไปที่สอบปากคำพันตำรวจตรีพันตำรวจโทที่คุยกันนะว่าตกลงคุณคุยเรื่องอะไรและมีการพูดถึงด็อกเตอร์อยู่ท่านหนึ่งก็เนี่ยก็ต้องมีการสอบปากคำท่านนี้นะครับก็จะทำให้ข้อเท็จจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยปฏิบัติต่อกันทั้งหมดต้องเรียนอย่างนี้นะครับเวลาตำรวจสอบปากคำเนี่ยเขาไม่ได้สอบแค่ว่าคุณคุยกันเรื่องอะไร2 ประโยคจบนะแต่เขาจะสอบว่าก่อนหน้านี้คุณอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลนี้แล้วคุณคุยเรื่องอะไรกันเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริง2 คนเนี่ยถ้าพูดไม่ตรงกันเนี่ยนะครับถูกต้องมันก็จะขัดกันเองไงพี่ทินถูกต้องก็จะทำให้ตำรวจรู้สึกว่าคนที่พูดมาเนี่ยข้อมูลไม่ตรงกันแล้วก็แสดงว่าไม่ใช่ความจริงที่มีการพูดกันถูกไหมครับเพราะเวลาสอบเนี่ยเขาไม่ได้อีกคนมานั่งฟังการสอบปากคำอีกคนนึงด้วยนะครับเขาก็ต้องสอบแยกกันใช่ครับอันนี้ตั้งเป็นข้อสงสัยนะครับคุณผู้ชมครับว่าอย่างที่บอกแล้วครับกระบวนการยุติธรรมมันยังเชื่อถือได้นะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะกระบวนการมันเชื่อถือได้นั่นหมายความว่าถ้ามีหลักฐานที่มันเชื่อมโยงได้นู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งจะนำมาสู่การดำเนินคดีได้อะมันต้องไปทางนั้นครับแต่วันนี้เอาละสิ่งที่ท่านสุรเชษฐ์พูดต่างๆนะครับว่ายังไม่ถูกดำเนินอันนี้คือท่านรับผิดชอบในคำพูดของท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบได้ว่ามีหรือไม่มีอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากต้องไหมฮะถามว่าเราเชื่อหรือไม่เชื่อแม้เรารับฟังเราไม่ยืนยันแต่เรารับฟังก็คุณผู้ชมลองตัดสินดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันมีเหตุมีผลยังไงและอาจารย์โต้งก็วิเคราะห์ในภาพกว้างนะฮะในกระบวนการนะฮะไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะช่วยท่านสุรเชษฐ์ใดๆทั้งสิ้นแต่กำลังพูดถึงหลักการก่อนถูกต้องไหมครับว่าการหาหลักฐานการตรวจสอบหลักฐานมันมีอะไรยังไงเพื่อจะนำมาสู่การดำเนินคดีเพราะว่าอย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีระบบการบันทึกถูกไหมครับฉะนั้นสิ่งท่านสุรเชษฐ์พูดเนี่ยก็เป็นเรคคอร์ดอยู่แล้วที่เราคุยกันอยู่ใช่ไหมครับพี่ทินนั่นหมายความว่าคนสามารถย้อนกลับไปได้ไงแล้วถอดปุ๊บเนี่ยสามารถถอดเป็นรายนาทีวินาทีได้แล้วไปเช็คกับหลักฐานได้ไงหรือแม้กระทั่งตำรวจที่ท่านสุรเชษฐ์กล่าวถึงวันต่อมาอาจจะมีหลักฐานโผล่มากระทั่งออนไลน์ก็ได้สมมติใครจะไปรู้ใช่ไหมครับก็ต้องรอดูครับผมมีนิดเดียวผมอยากจะไหนๆผมมารายการคุณทินแล้วอยากจะฝากความรู้เรื่องบัญชีม้าเรื่องอายัดบัญชีม้าได้ไหมครับได้ครับคือผมท่านเดียวว่าวันนี้จะเห็นนะครับว่าการทำงานตำรวจเนี่ยนะครับทำงานแบบเหวี่ยงแหคนถูกก็ไม่สนคนผิดก็ไม่สนนะการอายัดบัญชีนะทุกบัญชีบอกว่าเป็นบัญชีม้าหมดเหมือนที่อาจารย์โต้งบอกว่าบัญชีเนี่ยคุณจะบอกบัญชีไหนเป็นบัญชีม้าคุณต้องสอบก่อนว่าเงินที่เข้าบัญชีเขาเนี่ยมันเป็นเงินที่มาจากการกระทำความผิดหรือไม่ถ้าเงินที่เข้าบัญชีเขาไม่ใช่เงินที่มาจากการกระทำผิดนะเขาไม่ใช่บัญชีม้าคือวันนี้เห็นไหมครับพอคุณอายัดบัญชีมั่วแบบนี้หมดคุณไปตีความว่าบัญชีม้าชาวบ้านออกมาด่าเต็มหมดถามว่าใครเดือดร้อนรัฐบาลเดือดร้อนอายัดบัญชีผิดถูกมั่วหมดเห็นไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณใช้ระบบแบบห่วงแหเวียงแหถามประเด็นต่อนี้ว่าการอายัดบัญชีเนี่ยพนักงานสวนผมไม่ว่าใครนะอาจารย์ต้องรู้ตำรวจได้อะไรเห็นไหมครับชาวบ้านบอกว่าเวลาถอนบัญชีเนี่ยโอ้ยากมากเอกสารมันตักนำไปสู่อะไรครับการเรียกรับเงินอ้าวผมอายัดบัญชีคุณ1,000,000คุณจะให้ผมถอนใช่ไหมคุณเอามา200,000ผมปลดให้เลยอาจารย์โต้ก็รู้แต่ถามปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ผู้บัญชาการต้องเข้ามาแก้นะครับเห็นไหมครับการจะอายัดบัญชีม้าได้เนี่ยมันต้องสอบว่าเส้นทางเงินเหมือนผมทำในอดีตผมไม่เคยอายัดมั่วมันต้องสอบว่าชัดเจนผมถามคุณทินอย่างเงี้ยต่อไปเนี่ยใครแกล้งคุณทินเนี่ยเอาบัญชีม้าโอนเข้าบัญชีคุณทินแล้วก็บอกว่าเป็นบัญชีรับเงินบัญชีม้าอายัดบัญชีคุณทินมันได้ที่ไหนมันต้องสอบกันว่าไอ้เงินที่โอนมาเนี่ยมันเงินผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือเงินที่คุณทินรู้ไหมว่ามันเงินผิดกฎหมาย
คุณต้องรู้นะว่ามันผิดกฎหมาย อ่า ไม่งั้นต่อไปจะแกล้งใครใช่ไหมฮะ ก็โอนเข้า ยัดเข้า เนี่ยมันถึงมีปัญหาอย่างนี้ทุกวันนี้เห็นไหมครับพออายัดบัญชีปุ๊บพออายัดบัญชีคุณทินไปถอนเฮ้ยที่ผมฟังข่าวนะเอกสารปึ๊กทำไงจะให้เร็วเอาเงินมีเท่าไหร่ล่ะล้านนี้ใช่ไหมไม่ผม200,000ดิเดี๋ยวผมปล่อยเลย ครับคือ มันอีกมิติหนึ่งนะครับ อ้าว แค่เป็นประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องมาดูโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะให้ ต้องมาดูส่วนหนึ่งว่าสิ่งที่ท่านสุรเชษฐ์พูดเนี่ยมีความเป็นจริงมากน้อยเพียงใด ได้ครับ ถ้าเป็นต้องรีบแก้ปัญหาแต่แน่นอนครับ ได้ เป็นข่าวก่อนนั้นแล้วว่าคนที่ไปขายวัวบอกว่าผมไม่ใช่บัญชีม้าเป็นบัญชีวัว อยู่ว่า ก็ผมขายวัวได้เขาก็โอนเงินมาให้ผม ถูก ถูกไหมครับเป็นบัญชีวัวก็จริงของลุงท่านนั้นนะครับสองคือการสอบประคำก็เห็นด้วยกับท่านรองโจ๊ก ใช่ นะครับแต่ประเด็นคือเนื่องจากคดีเนี่ยเยอะมากอาชญากรรมทางออนไลน์เนี่ยอาชญากรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเพราะฉะนั้นภาพสวนในพื้นที่ก็มีจำกัดอีกประเด็นอยู่ที่ว่าต้องออกแบบระบบไง ใช่ กรอกออนไลน์ไปให้ AI จับตรงไหนได้ก็อย่าเพิ่งฟีดอายัดเขาทันที ใช่ เราจะมีบัญชีที่ทางแบงก์ชาติกำหนดอยู่แล้ว ม้าเทาดำอะไรพวกเนี้ยนะครับ ใช่ น้ำตาลเนี่ยเขามีอยู่แล้ว น้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน เพียงแต่ว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีมาระบบคัดกรองใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ใช่ 3 คือผมว่าสิ่งหนึ่งพอดีผมก็ดูคอมเมนต์อยู่ด้วยนะครับ เราต้องดูเหมือนกันนะว่าทำไมคนส่วนหนึ่งก็ชื่นชมท่านสุรเชษฐ์นะถึงแม้จะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งก็อาจจะติงว่างกันนะครับ ซึ่งผมเคยพูดก่อนหนั้นนี้แล้วว่า เป็นเพราะว่าระบบตำรวจเราเนี่ยทำงานไม่ตอบโจทย์ประชาชนหรือไม่ วันหนึ่งพอเวลาท่านสุรเชษฐ์ท่านมานั่งเนี่ยก็มีทั้งคนเชียร์คนเห็นต่างอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องในมุมที่เชียร์ก็ต้องถามว่า เป็นเพราะว่าท่านเนี่ยทำงานแบบโดนใจชาวบ้านไหมท่านเข้าใจปัญหาไงหรือเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งคนเห็นว่าท่านทำแบบเนี้ยพูดสื่อขับเคลื่อนการทำงานเกิดขึ้นจริง แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไปดูในวงตำรวจด้วยว่าท่านมองว่าท่านว่ายังไงบ้างนะอันนี้ก็อีกมุมหนึงนะครับแต่แน่นอนสิ่งหนึ่งก็ต้องฟังจากท่านไงว่าทำไมประชาชนยังชื่นชมท่านอยู่ส่วนหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วโพลเดี๋ยวเรียกว่าโพลนะฮะคำถามที่เราถามท่านนะฮะถามง่ายๆเนี่ยเราถามว่าคุณอยากให้บิ๊กโจ๊กเป็นผบตรหรือไม่อยากหรือไม่อยากเดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะครับโหวตกันเข้ามา 13,000 กว่าโหวตแล้วนะครับแต่นิดเดียวสั้นๆนิดเดียวค้างคาใจ เพราะท่านสุรเชษฐ์บอกผมนะอาจารย์โต้งขออนุญาตนิดนึงอาจจะกินเวลานิดเดียว ครับ ถามท่านสุรเชษฐ์บอกว่าคุณทินถามผมอะไรก็ได้ แล้วเผอิญท่านพูดถึงบุคคลท่านหนึ่งที่ท่านพูดเองนะครับว่าโดนดำเนินคดีนู่นนี่นั่นก็คือภรรยาของท่าน ครับ ผมถามถึงตัวตอนนี้ท่านกับภรรยาท่านโอเคใช่ไหม โอเคครับ เพราะว่าอย่างนี้ในเรื่องเนี่ยยอมรับว่ามันนำไปสู่เรื่องชู้สาวใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยเข้าใจภรรยาเพราะอะไรครับ เพราะว่ารูปที่มันเกิดขึ้นเป็นรูประหว่างภรรยาผมยืนกับเขาเนี่ยคือตำรวจคนนี้เป็นแฟนเก่าภรรยาผม แล้วเขาเลิกกันไปแล้ว แต่ตำรวจคนนี้เขาไม่มีตังค์เขาก็เลยมายืมเงิน คือเมียผมก็ใจดีใช่ไหมฮะเขามาเอาทองมาขอจำนำไว้บาทหนึ่งบาทเดียวนะครับ แล้วก็เขาก็บอกภรรยาผมว่าถ้าเวลามาถ่ายถอนเนี่ยขอราคาเดิมนะเพราะทองมันขึ้นแล้วก็เอาคอนโดมาให้เมียผมเช่า ซึ่งเมียผมก็เมตตาเขาก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรเคยเป็นแฟนเก่าก็จ่ายล่วงหน้าปีหนึ่งก็จ่ายไปก็ช่วยแค่นี้เอง ซึ่งภรรยาผมก็เล่าให้ผมฟังมันไม่ใช่เป็นเรื่องชู้สาว โอเค แต่ว่ามันมีการตีความสุดท้ายเล่าให้ฟังนะฮะหลานของคุณหนิงเนี่ยก็ไปกราบขอบคุณไปกราบขอโทษภรรยาผมกราบท่านเชื่อไหมครับว่าเวรกรรมมีจริง หลานคุณหนิงไปกราบขอโทษภรรยาผมภรรยาผมก็อโหสิสุดท้ายหลานคุณหนิงเพิ่งตายนะครับ เฮ้ย ตายเพราะอะไรโรคเอดส์ขออนุญาตนะครับ โอ้เหรอ โรคเอดส์แล้วก็สุดท้ายอันนี้ผมก็ต้องเรียนตรงว่าหลานเนี่ยต้องหนีไปอยู่กับญาติ เพราะว่าทนการ โอเคโอเค กระทำต่างๆนั้นไม่ไหว ได้ อันนี้เป็นข้อได้จริง โอเค นะฮะครับผม ไม่เป็นไรต้องขอบคุณท่านมาก ครับ ที่อย่างน้อยวันนี้ท่านใจแล้วก็มารายการกับเรา แล้วก็ตอบทุกข้อสงสัยส่วนคุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไร อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับผมมีหน้าที่เป็นสื่อกลางในการที่จะอธิบายเนื่องจากว่าเหตุการณ์เนี้มันเกิดขึ้น เพราะว่าต้องขอบคุณ PPTV นะที่เปิดประเด็นออกมาแล้วเราก็ติดต่อ เพราะว่าท่านสุรเชษฐ์เคยมารายการครั้งหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดและท่านสุรเชษฐ์โฟนอินเข้ามาบ่อยครั้งในช่วงที่เราพยายามหาทางออกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน คุณผู้ชมมีความคิดเห็นที่อาจารย์ต้องบอก ก็จะมีบางส่วนที่เชียร์บางส่วนที่อาจจะไม่เชียร์บางส่วนอาจจะเฉยๆแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ท่านจะต้องมาชื่นชมท่านสุรเชษฐ์แต่ในมุมของผมในฐานะที่เราเป็นสื่อ แล้วก็ได้ติดตามการทำงานของท่านสุรเชษฐ์มาหลายปีเลยนะครับตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่นี่ซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ได้มาสัมผัสแล้วก็พอเราได้มาทำเองจริงๆอาจารย์โต้งว่าเราเจอเคสแบบเนี้ยคนนี้เราจะไปยังไงต่อเราติดต่อหน่วยงานที่ควรจะต้องช่วยเจ
เจอทางตัน 8-90% นี่คือทีมงานยากลำบากมากสุดท้ายคือ ยาสามัญประจำบ้านพี่โจ๊ก แล้วก็ได้รับการตอบสนอง 8-90% เกือบร้อยทุกครั้ง ถึงแม้โอเคจะเวิร์กไม่เวิร์กนี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ครับ หมายถึงว่าแต่ท่านรับมาปุ๊บแล้วก็ส่งต่อพยายามที่จะไปผลักดันให้มันเกิดขึ้น ในมุมนี้ผมชื่นชมท่าน ส่วนมุมอื่นๆ อันนี้คุณผู้ชมตัดสิน แต่ผมเอามุมของการทำงาน แค่นั้นเลยนะครับส่วนที่ท่านจะต้องเจอเขาดูท่านต้องไปรับผิดชอบคดีของท่านเอง ท่านถูกกล่าวหาท่านก็มีหน้าที่ไปรับผิดชอบแต่วันนี้ท่านออกมาเพื่อที่จะมาบอก1 2 3 4ว่าเจออะไรยังไงบ้างท่านก็ต้องรับผิดชอบในคำพูดของท่านโดยที่ผมไม่ยืนยัน อาจารย์โต้ก็ไม่ยืนยัน แต่รับฟังแล้วผมก็จะสะท้อนจากโหวตอันนี้ที่คุณผู้ชมโหวตเข้ามาว่า คุณอยากให้บิ๊กโจ๊กเป็นผบตรหรือไม่ 13,100 กว่าโหวต200โหวต13,200โหวตอยากอยู่ที่จริงๆมันขึ้นแล้วนะครับถ้าหน้าจอผมมันขึ้น 71%ไม่อยากอยู่ที่ 29% แต่หน้าจอนี่คือแหลกนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเสียงส่วนใหญ่ที่คุณผู้ชมดูจากรายการนะครับถกไม่เถียง เท่านั้นไม่ได้เป็นยืนยันไม่ได้โพลไม่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นอินดิเคเตอร์แบบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านสุรเชษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายเราจะได้เห็นท่านในวงการการเมืองมั้ยฮะ เดี๋ยวต้อง การเมือง รอนิดนึงก่อน หรือตำรวจ รอนิดนึงก่อนเดี๋ยวรอดูให้คดีมันจบก่อน โอเค นะถ้าคดีไม่จบไปทำอะไรไม่ได้มันมีมนทินอยู่ ต้องรอให้คดีจบนะฮะผมกำลังต่อสู้คดีอยู่ โอเค ถ้าคดีจบแล้วผมก็อาจจะเลือกเส้นทาง อย่างนี้ฮะท่านสุรเชษฐ์นิดนึงผมขอติ่งไว้นิดนึงเป็นน้ำจิ้ม ได้ครับ ไทยกัมพูชา ใช่ไหมตำรวจเริ่มมีบทบาทเข้ามาอยู่ในเรื่องราวของไทยกัมพูชาเพราะจะมีคอร์เซนเตอร์มีอะไรต่างๆ มากมายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าท่านมีโอกาส ได้ครับ กลับมา ยินดี เราวิเคราะห์ประเด็นนี้ ครับ ได้ไหมโบนะแค่ประมาณนี้เนาะ ยินดีครับ เราก็นั่งกันเมื่อยแล้วอาจารย์โต้งบอก ขอบคุณนะครับ เอามาครับพี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ครับอาจารย์โต้งครับ ครับ มาครับอาจารย์โต้ง ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับนี่คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงหากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆและไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับเป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ